누기 성경 2장 말씀을 찾아주시면 고맙겠습니다. ครับเดี๋ยวเราจะดูในพระคำนางรูธบทที่2เหมือนเดิมนะครับ 누기 성경 2장 찾으셨으면 14절 말씀부터 읽어내려가겠습니다. นางรูธบทที่2นะครับตั้งแต่ข้อที่14เป็นต้นไปนะครับ 제가 읽겠습니다. ผมจะเป็นคนอ่านนะครับ 자막 띄워주시면은 볼시트로 띄워주십시오. ก็ขึ้นข้อพระคัมภีร์ให้ได้นะครับ 누기 2장 14절 นางรูธ 읽겠습니다. บทที่2ข้อที่14 식사할 때 보아스가 룻에게 이르되 이리로 와서 떡을 먹으며 네 떡 조각을 초에 찍어라. 룻이 곡식 베는 자 곁에 앉으니 그가 볶은 곡식을 주며 룻이 배불리 먹고 남았더라. พอถึงเวลารับประทานอาหารโบอาซก็บอกนางว่าเชิญมานี่เถิดมารับประทานขนมปังบ้างและเอาอาหารมาจิ้มน้ำส้มเถิดนางจึงนั่งลงข้างๆพวกคนเกี่ยวข้าวโบอาซจึงส่งข้าวคั่วให้และนางก็รับประทานจนอิ่มและยังเหลือไว้บ้าง 룻이 싹을 주우려 일어날 때에 보아스가 자기 소년들에게 명하여 가로되 그로 곡식단 사이에서 줍게 하고 책망하지 말며 เมื่อนางลุกขึ้นไปเก็บข้าวโบอาซก็บัญชาชายหนุ่มของท่านว่าจงยอมให้นางเก็บข้าวตกระหว่างฟ้อนข้าวเถอะอย่าได้ตำหนินางเลย 또 그를 위하여 줌에서 조금씩 뽑아 버려서 그로 줍게 하고 꾸짖지 말라 하니라. จงดึงข้าวออกจากฟ้อนทิ้งไว้ให้นางเก็บบ้างอย่าว่านางเลย 룻이 밭에서 저녁까지 줍고 그 주운 것을 떠니 보리가 한 에바쯤 되는지라. นางก็เที่ยวเก็บข้าวตกในนาจนถึงเวลาเย็นแล้วก็ฟาดข้าวที่เก็บมาได้นั้นได้ข้าวบาลีประมาณเอฟาหนึ่ง 그것을 가지고 성읍에 들어가서 시모에게 그 주운 것을 보이고 그 배불리 먹고 남긴 것을 내어 시모에게 드리며 นางยกข้าวนั้นขึ้นและเข้าไปในเมืองแม่ผัวก็เห็นข้าวที่นางได้เก็บมานั้นและนางเอาอาหารที่เหลือเมื่อนางรับประทานอิ่มแล้วนั้นให้แก่แม่ผัวด้วย 시모가 그에게 이르되 오늘 어디서 주었느냐 어디서 일을 하였느냐 너를 돌아본 자에게 복이 있기를 원하노라. 룻이 누구에게 일한 것을 시모에게 알게 하여 가로되 오늘 일하게 한 사람의 이름은 보아스니라. แม่ผัวจึงกล่าวแก่นางว่าวันนี้ลูกไปเก็บข้าวตกที่ไหนมาลูกไปทำงานที่ไหนขอให้ชายที่เอาใจใส่ลูกได้รับพระพรเถิดนางจึงบอกแก่แม่ผัวให้ทราบว่านางไปทำงานกับผู้ใดนางว่าผู้ชายที่ฉันไปทำงานด้วยในวันนี้นั้นชื่อโบอาซ 나오미가 자부에게 이르되 여호와의 복이 그에게 있기를 원하노라. 그가 생존한 자와 사망한 자에게 은혜 베풀기를 그치지 아니하도다. 나오미가 또 그에게 이르되 그 사람은 우리의 근족이니 우리 기업을 물을 자 중 하나니이다. นาโอมีจึงพูดกับบุตรสะใภ้ว่าขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่เขาเถิดพระกรุณาของพระองค์ไม่เคยขาดจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้วนาโอมีกล่าวแก่นางด้วยว่าชายคนนั้นเป็นญาติของเราเขาเป็นญาติสนิทคนหนึ่งของเรา 모압 여인 룻이 가로되 그가 내게 또 이르기를 내 주수를 다 마치기까지 너는 내 소년들에게서 가까이 있으라 하더이다. รูธชาวโมอาบกล่าวว่านอกจากนั้นเขายังพูดกับฉันว่าเจ้าจงอยู่ใกล้ๆคนใช้หนุ่มของฉันจนกว่าเขาจะเกี่ยวข้าวของฉันเสร็จ 나오미가 자부 룻에게 이르되 내 딸아 너는 그 소녀들과 함께 나가고 다른 밭에서 사람을 만나지 아니하는 것이 좋으니라. นาโอมีพูดกับรูธบุตรสะใภ้ว่าดีแล้วลูกของแม่เอ๋ยที่เจ้าจะไปทำงานกับสาวใช้ของเขาเกรงว่าถ้าเจ้าไปในนาอื่นจะถูกเขารบกวน 이에 룻이 보아스의 소녀들에게 가까이 있어서 보리 주스와
밀주스를 마치기까지 이삭을 주우며 그 시모와 함께 거하니라. ดังนั้นนางจึงอยู่ใกล้ๆสาวใช้ของโบอาสเที่ยวเก็บข้าวตกจนสิ้นฤดูเกี่ยวข้าวบาลีและข้าวสาลีและนางก็อาศัยอยู่กับแม่ผัว 예, 금방 읽었던 이 룻기 2장 이야기는요. ครับพระคำนางรุธบทที่สองที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ 나오미를 따라 베들레헴에 들어왔던 룻이 베들레헴 안에 사는 삶에 관한 이야기입니다. ก็เป็นเรื่องราวชีวิตเกี่ยวกับรูธที่มาตามนาโอมีมาถึงเบธเลเฮมแล้วใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น 여러분들이 구원을 받고 이제 교회 안에 신앙생활을 하시면서 เมื่อทุกท่านได้รับความรอดมาอยู่ในคริสตจักรและใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 처음에 이제 이 교회 안에 들어 모든 게 생소하고 좀 이렇게 이해가 잘 안 가는 부분도 없지 않아 있을 줄 믿어요. ก็เชื่อว่าตอนแรกในคริสตจักรเนี่ยมันก็มีอะไรที่แปลกใหม่และเราเข้าใจไม่ได้หลายอย่าง 내가 어떻게 해야 되는 거야? แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไง 거의 대다수 많은 사람이 교회에 들어와서 คนส่วนใหญ่ครับเมื่อเข้ามาในโบสถ์ 신앙을 잘 하려고 해요. ก็จะคิดว่าจะพยายามใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่ดี 정말 신앙을 잘하고 인정받고 세움을 입고 쓰임을 받고 싶어 해요. คืออยากจะใช้ชีวิตดีๆในโบสถ์แล้วก็ได้รับการยอมรับอยากจะได้รับการเชิดชูจากคนอื่นด้วย 그런 마음에 이렇게 영향과 지배를 받다가 보면 พอเราได้รับอิทธิพลจากสิ่งเหล่านี้ 자신도 모르게 자꾸 이제 그런 의지에 이끌림을 받아서 자꾸 잘하려고 하는 이런 생각에 걸려다닙니다. เราจะเริ่มถูกลากไปตามความคิดที่ว่าอยากจะเป็นคนที่ดีโดยไม่รู้ตัวไปโดยที่เราไม่สามารถที่จะรู้เลยอะไรเลย 아마 여러분이 저희 선교회가 아닌 다른 교회를 다녀보신 분이 이게 너무 자연스러운 이야기예요. ผมเชื่อว่าในที่นี้มีหลายท่านที่เคยไปที่โบสถ์อื่นที่ไม่ใช่โบสถ์ของเราซึ่งมันก็เป็นเรื่องเหมือนธรรมดาในโบสถ์นั้น 이 นะ 세상에 있는 모든 교회나 목사들은 그렇게 가르칩니다. เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไหนหรืออาจารย์ท่านไหนในโบสถ์บนโลกนี้ส่วนใหญ่ก็สอนแบบนั้น 여러분이 병원에 가서 병을 고치기 위해서 뭘 잘해야 되죠? คุณคิดว่าเมื่อคุณไปที่โรงพยาบาลแล้วคิดว่าคุณจะต้องทำอะไรดีๆในโรงพยาบาลบ้างครับ 근데 교회에 와서 신앙할 때는 잘하려고 하죠. แต่ 그죠? พอเรามาที่โบสถ์แล้วเราจะใช้ชีวิตในโบสถ์เราอยากจะทำอะไรดีๆใช่ไหมครับ 누가 그렇게 잘하라고 이야기해 줍니까? แล้วใครบอกให้เราต้องเป็นคนที่ดีๆแบบนั้นหรอครับ 그러니까 왜 그걸 잘하려고 해요? เอาแล้วทำไมเราจึงอยากจะเป็นคนที่ดีและเก่งในโบสถ์ล่ะครับ 이제 이거는 여러분도 그런 마음을 갖겠지만 แน่นอนมันเป็นเรื่องที่พวกคุณก็มีใจแบบนี้ 하나님의 말씀을 전하는 목사들도 그런 마음에 막 잡혀 살아요. แต่ไม่ใช่แค่พวกคุณครับแม้กระทั่งอาจารย์ที่สอนพระคำอยู่ก็มีใจเหล่านี้เกิดขึ้นครับ 근데 이게 성경하고는 너무 대조적인 잘못된 생각에 끌려가는 거예요. แต่ที่จริงสิ่งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการถูกความคิดที่แตกต่างจากพระคำอย่างสิ้นเชิงลากไปครับ 어느 날 예수님을 찾아왔던 어떤 율법사가 วันหนึ่งมีบาเรียนคนหนึ่งมาหาพระเยซู 예수님에게 이런 이야기를 해요. แล้วก็บอกกับพระเยซูครับ 내가 무엇을 하여야 영생을 얻습니까? 라고 질문을 เขา 했어요. ถามพระเยซูว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรถึงจะได้ชีวิตนิรันด 그때 ร์ 예수님이 뭐라고 ตอน 말했냐면 นั้นพระเยซูบอกว่า 율법에 무엇이라 기록되었으며 네가 어떻게 읽느냐라고 물었어요. พระเยซูถามกลับว่าธรรมบัญญัติมีเขียนว่าอย่างไรและท่านอ่านเข้าใจอย่างไร 이야기 들어보셨어요? เคยฟังเรื่องนี้ไหมครับ 예. ครับ 그러니까 이 친구가 뭐라고 말하냐면 คนคนนั้นเขาก็ตอบว่า 율법에 대한 정확한 정의를 내렸어요. คือเขาก็จะบอกบทสรุปของธรรมบัญญัติ 네 대답이 옳다. แล้วพระเยซูก็บอกว่าอ้อท่านตอบถูก 이를 แล้ว 행해라. จงไปทำอย่างนั้น 그러면 네가 산다라고 가르쳐 줬어요. แล้วก็บอกว่าท่านก็จะได้ชีวิต 근데 이 친구는 แต่ชายคนนี้ 자기를 옳은 사람으로 보이기 위해서 เขาปรารถนาจะแก้ตัว
그러면 예수님 내 이웃이 누굽니까? 하고 물었어요. แล้วก็ถามพระเยซูกลับว่าอ้าวแล้วใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพ 그러니까 เจ้า 예수님이 뭐라고 말씀하셨냐면 ตอนนั้นพระเยซูจึงได้บอกว่า 그 이웃을 설명해 주기 위해서 เพื่อที่จะอธิบายเรื่องเพื่อนบ้านนั้น 어떤 이야기를 즉석에서 이렇게 만들어서 이야기를 해줬어요. พระเยซูก็ได้แต่งเรื่องอย่างกระทันหันขึ้นมาแล้วเล่าให้เขาฟัง 어떤 사람이 예루살렘에서 여리고로 내려가다가 บอกว่ามีชายคนหนึ่งเดินทางจากเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค 강도를 만났다. แล้วโดนโจรปล้น 그리고 막 뒤지게 두드려 맞았다. ก็ถูกทุบตีจนเกือบตาย 그리고 갖고 있는 거 다 뺏기고 แล้วสิ่งที่เขามีอยู่เขาก็ถูก 입고 แย่ง 있는 ไป 옷도 ทั้งหมด 다 벗겨가지고 가지고 ทั้ง 갔다. เสื้อผ้าที่เขามีก็ถอดออกหมดเล 그리고 ย 거의 그만 죽어가는 그 친구를 버리고 갔다. แล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนั้นปางตา 그래서 ย 버려져 แล้ว 있는데 얼마 있다가 หลังจากที่ถูกทิ้งไว้แบบนั้นสักพักหนึ่ง 이 친구가 예루살렘에서 내려왔던 것처럼 ก็เหมือนที่เขาได้เดินทางลงมาจากเยรูซาเล็ม 제사장이 그걸로 거기로 쭉 끄떡끄떡끄떡 오고 있었다. ก็มีปุโรหิตคนหนึ่งเขาเดินทางมาจากทางนั้น 그래 이 제사장이 버려진 이 강도 맞는 친구를 보고 แล้วเมื่อปุโรหิตเห็นคนนั้นที่ถูกทิ้งไว้กลางทาง 평상시에 단에 서서 말씀을 전할 때 ปกติแล้วตอนที่เขายืนบนแท่นแล้วเขาเทศ 내 이웃을 사랑하십시오. เขาเป็นคนเทศว่าจงรักเพื่อนบ้าน 이렇게 เหมือนรักตัวเอง 설교하셨던 분이 คนที่เคยเทศบนแท่นแบบ 이 นั้นทุกวัน 친구를 보고 피하여 지나갔다라고 얘기해 줬어요. เมื่อเห็นชายที่ถูกโจรปล้นคนนี้ก็เดินหลบไปอีก 그리고 ฝั่ 또 ง 한참 있다가 อีกสักพักใหญ่ 그 제사장이 왔던 그 길을 또 뇌인이 하나 끄떡끄떡끄떡 오고 있었다. ก็มีคนเลวีเดินมาทางเดียวกันกับที่ปุโรหิต 아 มา 그래 제사장은 신방가기 바빠가지고 나를 못 돌봐줬지. ชายคนนี้คิดว่าอ๋อปุโรหิตคงจะยุ่งละมั้งรีบก็เลยไม่ได้มาดูแลเรา 우리 목사님은 바쁘셔가지고 내가 어려워도 내가 나갈 시간이 없어. ประมาณว่าโอ้ยอาจารย์ของเราคงจะยุ่งแหละคงไม่มีเวลามาดูแล 그래 เรา 저 뇌인은 나를 도와줄 거야. เฮ้ยแต่คนเลวีคนนี้น่าจะมาช่วยเราแหละ 그래가지고 이제 뇌인이 쫙 왔는데 또 보고 คนเลวีก็เดินผ่านมาเห็นครับ 피하여 지나갔다고 돼 있어. แล้วเขาก็เดินหลบไปอีกฝั่งหนึ่ง 그리고 이제 한참 있다가 แล้วอีกสักพักใหญ่ครับ 사마리아인이 여행을 하다가 여기 도달한 거예요. ก็มีชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางมาถึงตรงนั้น 버려져 있는 친구를 보고 불쌍히 여기어서 แล้วเมื่อเห็นคนนี้ที่ถูกทิ้งไว้แบบนี้ก็มีใจเมต 타고 ตา 있던 자기 짐승에 내려서 แล้วเขาก็ลงจากสัตว์ที่เขา 그 ขี่อยู่ 친구의 상처를 싸매줬어요. แล้วก็เอาผ้าพันบาดแผล 기름을 붓고 포도주로 상처를 싸매주고 เอาน้ำมันใส่เอาเหล้าองุ่นใส่ 그 บาดแผล 친구를 자기 짐승에 태워가지고 เสร็จแล้วก็เอาคนนี้ขึ้นขี่สัตว์ของเขา 주막으로 데려가서 돌봐준 이야기가 พาไป 나와요. ถึงโรงแรมแล้วก็ดูแลรักษาเขาไว้ 그를 돌봐주고 그 다음에 떠나갈 때 หลังจากที่ดูแลเสร็จแล้วตอนก่อนจะไป 주막 주인에게 두 랩돈을 주면서 ก็ได้ให้เงิน2 เดนาเรียนแก่ 이 เจ้าของโรง 친구를 แรม 잘 돌봐줘라. แล้วก็บอกว่าช่วยดูแลคนนี้ไว้หน่อย 만약에 내가 준 이 돈으로 부족하면 잘 기록해놔. ถ้าหากว่ามันต้องเสียเกินนี้ก็ให้เก็บเขียนเอาไว้ก่อน 내가 돌아와서 갚아줄게. แล้วเมื่อเรากลับมาจะใช้ให้ 그 강도 만난 자를 당신이 직접 돌봐주셨다가 แล้วตัวเขาเองตอนแรกเขาก็ช่วยดูแลเองนะครับ 떠나갈 때 주막 주인에게 이 강도 만난 자를 맡기고 돌봐주라 그랬어요. ก่อนจะไปก็ได้ฝากกับเจ้าของโรงแรมให้ช่วยดูแลด้วย 언제까지? จนถึงเมื่อไหร่ 내가 돌아올 때까지. จนกว่าเราจะกลับมา 그리고 돈이 더 많이 들어가면 잘 계산해놔. แล้วถ้าจะใช้เกินนี้ใช้เงินเกินเนี้ยก็คำนวณไว้เลย 이 친구를 돌봐주는데 절대로 아끼지 말고 팍팍 돌봐줘라. จะดูแลคนนี้ไม่ต้องประหยัดไม่ต้องเสียดายเงินดูแลเขาเต็มที่ 부비가 들어가면 다 기록해놔. อะไรที่เสียเกินนี้ก็เก็บจด 내가 เอาไว้ 다 เลย 갚아줄게. เดี๋ยวฉันมาใช้ให้ 그리고 이제 물었어요. แล้วก็ถามครับ 야, 네가 생각할 때는 เธอคิดว่า 이 강도 만난 자의 이웃이 누구겠냐라고 물었어요. ใครเป็นเพื่อนบ้านของชายที่ถูกโจรปล้น 누구예요? ใครครับ 예? ใครครับซามาเรีย 아, 사마리아인이에요. ชาวสมาเรีย 예, 자비를 베푼 자입니다라고 เขาตอบ 대답을 ว่าอ๋อคนที่ได้เมตตาคน 했어요. นั้น 예수님이 맞다 안 맞다 소리 안 하셨어요. ตอนนั้นพระเยซูไม่ได้บอกว่าอ๋อมันถูก 그 อะไรอย่างนี้ 다음에 นะครับ 예수님이 뭐라고 대답했는지 혹시 รู้ไหม 아시는 분 있어요? ใครทราบบ้างว่าหลังจากนั้นพระเยซูตอบว่าอะไร 자, 내일 점심 시간 있어요.
พรุ่งนี้ยังมีเวลา 맞추면 같이 갈 수 있어요. เที่ยงอยู่อาหารเที่ยงยังรอคุณอยู่นะครับ 마지막 기회예요. โอกาสสุดท้ายแล้วด้วย 저 모시고 갈게요. ผมจะพาไปเลี้ยงเลยนะครับ 이제 이런 질문 한국에서 하면 ถ้าผมถามคำถามนี้ที่เกาหลี 딱 질문 떨어지자마자 핸드폰을 딱 찾아버려요. พอผมถามเสร็จปุ๊บเขาจะรีบค้นในมือถือทันที 딱 앞사람 뒤에 나오는 거 찾아가지고 딱 대답해요. แล้วเขาก็เหมือนหลบๆอยู่ด้านหลังคนอื่นนะฮะแล้วก็รีบตอบนะครับ 근데 여기서 다 보이거든요. แต่ตรงเนี้ยผมเห็นทุกคนนะครับ 여러분 너무 순진해가지고 ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะค่อนข้างใส่ซื่อหน่อย 아마 นะ 여러분 ครับ 핸드폰에 그 성경 어플이 있는지 ไม่รู้ 모르겠습니다. ว่าทุกคนได้โหลดแอปที่เป็นพระคัมภีร์ไว้ใน 거기 มือถือ 어느 หรือเปล่า 말씀이 있는지도 뭐 기억을 못 하시죠. หรือบางท่านอาจจะเป็นเพราะจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน 누가복음서에 나와요. อยู่ในพระคัมภีร์ลูกาครับ 한번 찾아볼까요? ลองเปิดดูด้วยกันดีไหมครับ 자, 아는 사람 없어요? มีท่านใดทราบไหมครับว่าเขียนว่าอะไร 되게 섭섭해요. โอ้ยรู้สึกน้อยใจนิดหน่อยนะครับ 벌써 봤어요? อ๋อแอบดูเรียบร้อยแล้วเหรอครับ 잘했어요. ดีมากครับดีมากนะครับ 컨닝 것도 실력이에요. การก๊อปปี้คนอื่นก็ถือว่าเป็นความสามารถนะฮะ 가서 너도 이와 같이 하라 그랬습니다. ในนี้ก็จะบอกว่าท่านก็จงไปทำเหมือนอย่างนั้น 뭘 เถอะ 어떻게 하라는 거예요? ให้ไปทำยังไงอะไรยังไงครับ 너도 가서 이와 같이 하라 그랬죠, 그죠? บอกว่าให้ท่านเนี่ยจงไปทำเหมือนอย่างนั้นใช่ไหมครับ 예, 그럼 뭐 어떻게 하라는 แล้ว 거예요? ให้ทำนี่คือทำยังไงครับ 자, 예수님께서 이 친구에게 พระเยซูบอกกับเขา 이 친구가 자비를 베푼 자입니다라고 대답을 하니까 เมื่อพระเยซูบอกว่าอ๋อคนที่ได้เมตตาแก่เขา 그 น่ะ 대답은 그 친구에게 이렇게 말했어요. ตอนนั้นพระเยซูได้ตอบแบบนี้ครับ 가서 너도 이와 같이 하라 하시니라 그랬어요. ท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด 어떻게 하라는 얘기예요? ให้ทำยังไงครับ 여러분이 여기 이 성교 말고 세상 교회를 나가 보셨던 분은 บางท่านเนี่ยที่อาจจะเคยไปที่โบสถ์อื่นที่ไม่ใช่โบสถ์เรามา 아마 ก่อน 이 말씀을 가지고 목사가 설교인 들어보신지 모르겠지만은 ผมไม่รู้ว่าทุกท่านเคยฟังพระคำเรื่องนี้หรือเปล่านะครับเขาเทศน์หรือเปล่า 여기에 사마리아인처럼 살아라고 그렇게 가르치고 그렇게 들어보셨을 거예요. แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยน่าจะสอนให้บอกว่าให้เราเป็นเหมือนดั่งชาวสมาเรียผู้ใจดี 그러셨어요? ใช่หรือเปล่าครับ 그 완전 사기꾼이 하는 소리예요. อันนี้เนี่ยเป็นการที่พูดขี้โกงมากครับ 여러분도 그래 믿으시나요? แล้วทุกท่านเชื่ออย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ 그럼 어떻게 믿어요? แล้วเชื่อยังไงกันหรอครับ 대답을 하셔야지 아니라겠으면 왜 บอกว่าไม่ 아닌지. แล้วทีนี้ก็ตอบหน่อยครับว่าอ้าวแล้วยังไงแล้วทำไมมันไม่อะครับ 아 도움을 기다려야 อ๋อ 된다고요? ต้องได้รอความช่วยเหลือ 아니 여기서 이와 같이 하락했는데 뭘 อ้าว 또 도움을 แล้ว 기다려? ที่พระเยซูบอกว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นนะฮะแปลว่าอะไรครับ 자, 여러분이 내가 여러분 삶을 참 행복하게 갈 것 같아. ผมรู้สึกว่าถ้าอยู่กับพวกคุณผมมีความสุขมากแน่ 이 เลย 누가복음 10장 이 말씀과 죽을 때까지 설교도 못 알아들을 것 같아. เพราะว่าผมเทศลูกาบทที่10อันเนี้ยทุกวันจนวันตายพวกคุณก็รู้เหมือนจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ 그러니까 성경 안 보고 이것만 계속 해도 ผมไม่ 되잖아요. จำเป็นต้องไปฝึกศึกษาพระคัมภีร์อะไรเพิ่มเติมเลยเทศแต่เรื่องนี้อย่างเดียวยังได้เลยนะครับเนี่ย 얼마나 좋아. ดีขนาดไหนครับ 야, 태국에 있는 선교사님들 참 부럽다. โอ้โหรู้สึกอิจฉามิชชันนารีประเทศไทยเหลือเกิน 한국 같다면 턱도 없어 이거요. ถ้าไปอยู่เกาหลีนี่ไม่รอดนะครับ 자, 25절을 한번 봐봐요. ถ้าเราไปดูในข้อที่ 자, 25절. 25 ข้อที่ 25นะครับ 자, 다 같이 한번 읽어볼게요. จะลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 누가복음 10장 25절이에요. ลูกาบทที่10ข้อที่25นะครับ 자막하는 분이 몰라가지고 안 띄우죠. 자, 나왔네요. ขึ้นมาแล้วนะครับ 같이 읽읍시다. อ่านด้วยกันนะครับ 1 2 시작.
ดูเถิดมีบาเรียนคนหนึ่งยืนขึ้นทดลองพระองค์ทูลถามว่าอาจารย์เจ้าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ 자, 이 친구 질문이 뭐예요? คำถามของผู้ชายคนนี้คืออะไรครับ 예, 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까라는 질문한 거 맞지요? ได้ถามว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ถูกต้องไหมครับ 첫 번째 이 친구의 예수님이 율법이 무엇이라 기록됐으며 네가 어떻게 읽느냐고 물었을 때 แล้วอย่างแรกพระเยซูถามเขากลับว่าธรรมบัญญัติเขียนไว้ว่ายังไงแล้วท่านอ่านเข้า 이 ใจยังไง 친구가 율법의 정의와 내 이웃을 내 몸처럼 사랑하라 하였나도 정확한 대답을 했어요. ซึ่งชายคนนี้ก็ตอบถูกต้องตามธรรมบัญญัตินะครับว่าก็รักพระเจ้าสุดใจสุดใจแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง 그 다음에 그렇게 대답하는 친구에게 예수님이 뭐라고 แล้ว 말씀하셨냐면 หลังจากนั้นที่เขาตอบอย่างนั้นพระเยซูตอบกลับ 그게 ว่า 28절 ใน 이야기인데 ข้อที่ 28 นะครับ 이 대답이 옳도다. พระองค์ตรัสแก่เขาว่าท่านตอบถูกแล้ว 그 다음에 이를 행하라 그랬어요. แล้วก็บอกว่าจงกระทำอย่างนั้น 이렇게 해라. อ่ะก็ทำอย่างนั้น 네가 말한 것처럼 그렇게 해. ก็ทำเหมือนอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละ 네 이웃을 네 몸처럼 사랑해. 그 ก็ 말이에요. รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองสิใช่ไหมครับ 그러면 네가 산다. แล้วก็เธอก็จะได้ชีวิตไง 그럼 네가 영생을 얻는다. เธ 그 อจะ 말이에요. ได้ชีวิตนิรันดร์ไง 근데 이 친구는 แต่คนคนนี้ 그걸 덮어버리고 자기를 옳은 사람으로 보이기 위해서 อยู่ดีๆเขาก็แก้ตัวเพื่อตัวเองเป็นคนที่ถูกดี 그러면 내 이웃이 누굽니까? 하고 เขา 물었어요. จึงถามพระเยซูกลับว่าแล้วเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าคือใคร 자, 그래서 예수님이 이 친구에게 이웃을 설명해 줬어요. ตอนนั้นพระเยซูจึงได้อธิบายกับเขาเรื่อง 그래서 그 เพื่อนบ้าน 이웃이 누구였어요? แล้วเพื่อนบ้านคนนั้นคือใครนะครับ 강로 만난 자를 돌봐준 자가 누구냐? คนที่ได้ดูแลชายที่ถูกโจรปล้นคือใคร 여기서 자비를 베푼 자가 누구냐라고 예수님이 물으셨죠? ซึ่งพระเยซูถามว่าคนไหนที่เป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น 36절에 보면 ซึ่งในข้อที่ 36 บอกอย่าง 네 นั้น 의견은 이 세 사람 중에 누가 강도 만난 자의 이웃이 되겠느냐? 그랬습니다. ตอนนั้นพระเยซูบอกว่าท่านคิดเห็นว่าคนไหนปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น 그래서 이 친구가 แล้วคนคนนี้ 그거는 쉽지요. ก็บอกโอ้รู้ง่ายนิดเดียว 자비를 베푼 자입니다 그랬어요. ก็คนนั้นแหละที่สำแดงความเมตตาไงแล้วพระเยซูก็บอกกับเขา 가서 너도 이와 같이 하라 그랬어요. ท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด 그러니까 이 말을 들으면 백이면 백, เมื่อเราได้ยินอย่างนั้นร้อยทั้งร้อย 천이면 천, พันทั้งพัน 다 여러분이 옛날 다니 목사님이 설교하듯이 내 이웃을 사랑해야 된다. 강도 만난 자 사마리아 신처럼 살아야 된다는 그런 설교를 듣고 거기에 감동을 받아요. ทุกคนก็คงจะประทับใจในคำเทศเหมือนที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านเคยบอกมาว่าอ้อจงไปรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองเหมือนชาวส 근데 มาเรีย 구원받은 사람은 그렇게 안 해요. แต่ที่แน่ๆคนที่ได้รับความรอดไม่มีทางประทับใจแบบนั้น 왠지 아세요? รู้ไหมครับว่าทำไม 자, 설명을 해드릴게요. ผมจะลองอธิบายให้ฟัง 이 นะครับ 친구 첫 번째 질문이 คำถามแรกของชายคนนี้ก็คือ 내가 무엇을 하여야 영생을 얻는 질문에서 안 했어요. เขาถามว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์จำได้ใช่ไหมครับ 자, 여기에 어떤 친구가 죽어가다가 사마리아를 만든 산 이야기를 얘기해줬죠? จากตรงนี้จะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งที่เกือบจะตายแล้วเจอชาวสมาเรียแล้วเขารอดใช่ไหมครับ 거기 어떤 사람이 예루살렘으로 내려가서 강도를 만나서 빼앗기고 두드려 맞고 버려져 죽어가던 친구였어요. คือเป็นชายคนหนึ่งที่เดินทางจากเยรูซาเล็มไปยังเยริโคระหว่างทางก็ถูกโจรปล้นและถูกทุบตีถูกแย่งทุกอย่างจนเกือบตาย 그럼 이 친구가 사마리아인을 만나려면 언제 만나요? แล้วคิดว่าชายคนนี้เมื่อจะได้พบกับชาวสมาเรียพบเมื่อไหร่ครับ 뒤지게 두드려 맞아야지. ก็ต้องถูกทุบตีจนปางตายนั่นเอง 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 그래서 다 빼앗기고 แล้วถูกแย่งชิงไปทั้งหมด 버려져야 ถูกทิ้งไว้ 사마리아인이 찾아오지요? ชาวสมาเรียจึงเข้าไปหาได้ใช่ไหม 그럼 ครั 이 บ 사마리아인은 예수 그리스도의 그림자예요. ซึ่งชาวสมาเรียในเรื่องนี้เป็นเงาของพระเยซู 네가 คริสต์ 영생을 얻으려면 ถ้าเธออยากได้ชีวิตนิรันดร์น่ะเหรอ 네가 뒤지게 두드려 맞고 버려져야 เธอถูกทุบตีปางตายถูกทิ้งไว้ 예수님이 너 찾아가. นั่นแหละพระเยซูไปหาเธอได้ตรงนั้น 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 질문이 영생을 얻는 질문이에요.
คำถามก็คือได้ชีวิตนิรันดร์ยังไง 그래서 첫 번째 답에 네가 이를 행하라 그랬어요. ตอนแรกพระเยซูก็บอกก็จงไปทำอย่างนั้นเถอะ 우리는 그걸 할 수 있는 사람이 아니에요. ที่จริงพวกเราเป็นคนที่ทำอย่างนั้นไม่ได้ 내가 예수를 만나야 내가 영생을 얻지요. วิธีที่เราจะได้ชีวิตนิรันดร์คือการได้พบกับพระเย 내가 ซู 영생을 주는 사람이 아니에요. เราไม่ใช่ผู้ให้ชีวิตนิรันดร์แก่ใคร 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 먼저 뭐가 이렇게 정리가 돼요? พอจะจัดระเบียบได้ไหมครับ 뭘 하는 게 신앙 아니라니까요. การใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ใช่เราทำอะไรบางอย่างนะครับ 언제까지 기다리실래요? เราจะรอจนถึงเมื่อไหร่ครับ 네, 한국 갔다 올 때까지 기다리세요. จะรอแบบนี้ไปจนผมกลับไปเกาหลีแล้วกลับมาอีกรอบเหรอครับ 여기 앉아서 계속 기다려요. นั่งรอกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ 자, 언제 이 친구에게 구원자가 찾아옵니까? ผู้ช่วยให้รอดของชายคนนี้มาเมื่อไหร่ครับ 애굽 소년이 병들어서 버려졌을 때에 다윗을 만나는 이야기가 나오죠. 그죠? มีเรื่องที่ผมได้พูดคือหนุ่มชาวอียิปต์เป็นโรคป่วยแล้วถูกทิ้งไว้แล้วมาเจอดาวิดใช่ไหมครับ 맞아요. ใช่ไหมครับ 38년 병자가 행가에 누워서 계속 그러고 있을 때 주님이 찾아가셨죠. ชายป่วย 38 ปีเขานอนอยู่อย่างนั้นจนพระเยซูได้มาหาเขาใช่ไหมครับ 맞습니까? ถูกต้องนะครับ 자, 예수님을 만났던 사람들 이렇게 여러분 성경에 더듬어 보면 เราลองคลำหาดูในพระคัมภีร์ครับคนแต่ละคนที่ได้พบพระเยซู 그들이 뭘 열심히 하고 있을 때 주님은 안 찾아가요. เมื่อพวกเขาทำอะไรดีอยู่แล้วทำพยายามอะไรบางอย่าง ไม่มีใครไปหาพระเยซู 하다가 지쳐서 더 이상 할 수 없어서 진짜 이제 끝나고 있을 때 แต่คนที่ทำแล้วทำอีกแล้วจนเหนื่อยจนล้าจนมันจะจบหมดแล้ว 그때 주님이 찾아가셔요. ตอนนั้นเองที่พระองค์ได้ไปหาพว 그리고 กเขา 주님이 그들을 이끌어내 주셔요. แล้วก็ได้นำชีวิตของพวกเขา 나사로가 병들었을 때 예수님이 안 가셨어요. ตอนลาซารัสป่วยอยู่พระเยซูไม่ไป 병들었을 때 나사로의 동생들 마르다 마리아가 예수님의 사람을 보내서 ตอนลาซารัสป่วยเนี่ยคือน้องของเขาคือมารีมานธาเนี่ยก็ส่งคนไป 나사로가 병들었다고 와서 고쳐달라고 사람을 보냈어요. ส่งคนไปบอกกับพระเยซูว่าอ๋อให้ช่วยมารักษาลาซารัสหน่อย 예수님이 그 친구에게 뭐라 ตอนนั้น 그랬어요? พระเยซูบอกกับเขาว่าอะไรครับ 죽을 병이 아니야. โรคนี้จะไม่ถึงตาย 하나님을 영광을 위하는 거야. แต่เป็นเพื่อพระเกียรติของพระเจ้า 안 죽는다고 답을 줬어요. ซึ่งให้คำตอบไปว่าไม่ตายหร 자, อก 그 친구는 가서 예수님이 안 죽는데 แล้วชายคนนี้ก็ส่งสารไปบอกว่าอ๋อ 하나님이 พระเยซูบอก 영광을 ไม่ตาย 위하는 거래. อ๋อเพื่อพระเกียรติของพระเจ้า 그 말을 들은 마르다 마리아 그 말을 안 믿었어요. มารีมานธาที่ได้ยินอย่างนั้นไม่เชื่อ 그리고 예수 그 나사로가 죽었어요. หลังจากนั้นลาซารัสตาย 죽고 난 이후에 다시 예수님이 찾아간 얘기 나와요. หลังจากตายเนี่ยพระเยซูมาหา 나사로가 잠잔다 가져가니까 แล้วก็พูดว่าลาซารัสนอนหลับอยู่ไปกันเถอะ 제자들을 데리고 예수님이 가셨어요. แล้วพระเยซูก็พาคนไป 갔는데 이미 나사로는 죽었어. พอไปถึงเนี่ยลาซารัสตาย 무덤에 장례를 치루었어. แล้วก็เอาไปฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพ 썩어서 냄새가 나요. มีกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว 죽은 지 나흘이나 됐어요. เพราะตายมาได้4 วันแล้ 그때 ว 마르다가 첫 마디가 ตอนนั้นคำพูดแรกของมารธา 당신이 여기 계셨더라면 내 오라비가 안 죽었지 บอก 그랬어요. ว่าถ้าท่านอยู่ที่เนี่ยคงจะไม่ตาย 그 말이 무슨 말이에요? แปลว่าอะไร 아니 내가 사람 보내서 오라 켤 때 왜 안 왔어? แปลว่าเอ้าตอนนั้นนะฉันส่งคนไปบอกให้รีบมารักษาทำไมไม่มา 나사로가 병들어 죽어간다고 이야기했는데 왜 안 왔어? ฉันอุตส่าห์ส่งข่าวไปบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า ว่า ป่วยกำลังจะตาย 죽는다고? อันแล้วบอกไม่ตาย 죽을 병이 아니라고? บอกว่ามันเป็นโรคที่ไม่ถึ 하나님 งตาย 영광을 위하는 เพื่อพระ 거라고? เกียรติของพระเจ้าเหรอ 그래 달라들었어 안 달라들었어요? แล้วเขาก็คงจะเถียงอย่างนี้กับพระเยซูใช่หรือเปล่าครับ 뭐 알고 대답해요? อันนี้ตอบแบบรู้หรือเปล่าครับ 진짜예요? อันนี้รู้จริงใช่ไหมครับ 예, 진짜 그랬어요. ใช่ครับเขาก็พูดต่อว่าพระเยซู 내가 예수님이 뭐라는지 알아요? ตอนนั้นพระเยซูบอกว่ายังไง 네가 지금 믿으면 영광을 봐. พระเยซูบอกว่าถ้าท่านเชื่อท่านก็จะได้เห็น 예, 예수님 อ๋อพระเยซู 마지막 부활 때 내 오라비가 살 걸 믿습니다. ข้า 그래요. พระองค์เชื่อว่าในวันสุดท้าย
ก็จะฟื้นขึ้นมา 아니야, 네가 지금 믿으면 네 오라비가 살아. ไม่ใช่ ถ้าเธอเชื่อตอนเนี้ยก็จะรอด ก็ 네, จะมีฟื้น 마지막 ขึ้นมา 구할 때 살 걸 믿습니다. อ๋อเชื่อว่าเดี๋ยวจะฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย 지금은 절대로 안 산다는 거죠. หมายความว่าตอนเนี้ยไม่ฟื้นแน่นอน 그리고 마르다 다시 집으로 갔어요. ตอนนั้นก็ไปที่เข้าไปที่บ้าน 마리아가 왔어요. ไปเจอมารี 마리아도 똑같이 안 믿어요. มารีก็ไม่เชื่อเหมือนอย่างมาธานั่นแหละ 예수님이 우시는 장면이 나와요. แล้วมันมีฉากตอนที่พระเยซูร้องไห้ 나사로가 어디 있느냐고 물었어요. แล้วพระเยซูก็ถามว่าลาซารัสอยู่ที่ไหน 무덤에 있나이다. ก็บอกว่าอยู่ที่อุโมงค์ฝังศพ 예수님이 무덤으로 갔어요. พระเยซูก็ไปที่อุโมงค์ฝังศพ 무덤 앞에 큰 돌이 막고 있는데 ข้างหน้าอุโมงค์ฝังศพมีหินใหญ่กั้นอยู่ 그 돌을 옮겨 놓으라 พ 그랬어요. ระเยซูก็บอกว่าให้ย้ายกลิ้งหินนี้ออก 예수님 죽고 썩어서 냄새나는데 뭘 옮겨놔요. โอ้พระเยซูเนี่ยตายมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วจะกลิ้งออกทำไม 돌을 옮겨 놓으라 그랬습니다. บอกกลิ้งออก 그러니까 예수님이 무덤에 나사로를 보고 말을 했어요. แล้วพระเยซูก็ตะโกนบอกไปบอกลาซารัสที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพ 죽었는데 ทั้งที่ตายแล้ว 말하면 알아들어요? คนตายพูดแล้วฟังรู้เรื่องเหรอครับ 여러분 죽으신 할아버지 보고 할아버지 일라 하면 일라요. เราบอกกับคุณปู่เราที่เสียชีวิตเราบอกปู่ลุกขึ้นเราลุกไหมครับ 아 시끄러서 못 죽겠네. โอ้ยโหนวกหูจนตายไม่ได้ละ 그리고 뻘떡 일라요? แล้วลุกขึ้นมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ 근데 예수님은 무덤에 죽었고 썩었고 냄새가 나는 나사로를 보고 แต่พระเยซูเมื่อเห็นลาซารัสที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพแล้วฝังไว้แล้วเน่าแล้วเหม็นแล้ว 뭐라고 말했어요? บอกว่าอะไรนะครับ 아세요? บอกว่าอะไรทราบไหมครับ 자 알면은 다 같이 한번 해봅시다. ถ้าทราบเราลองตอบร่วมกันดีไหมครับ หนึ่งสอง 시작. สาม 예, 나서라야 나오너라 그랬어요. บอกลาซารัสเอ๋ยจงออกมา 자 다시 เราพูดด้วยกันครับ 못 간다 캐라. บอกเขาไปเลยว่าออกไม่ได้ 나서가 그래요? ลาซารัสพูดอย่างนี้หรือเปล่าครับ 그냥 뻘 뛰어서 나왔어요. อยู่ดีๆเด้งขึ้นมาแล้วออกมาเฉยเลย 그죠? ใช่หรือเปล่าครับ 나사로 나오느라 그러니까 나사로 나와서 안 เมื่อ 나왔어요. พระเยซูบอกว่าลาซารัสเอ๋ยจงออกมาเขาออกมาไหมครับ 나왔죠? ออกมาใช่ไหมครับ 나왔어요. ครับออกมา 죽었는데 썩었는데 냄새가 나는 결박대사로 나왔단 말입니다. คือทั้งที่เหม็นนะครับเน่าแล้วแต่ก็ถูกผูกมัดไว้ด้วยแต่ก็ออกมา 성경 한번 찾아줘 볼까요? เราลองเปิดดูในพระคัมภีร์ดีไหมครับ 자, 성경 찾아봅시다. ลองดูในพระ 그 คัมภีร์ 말씀이 นะครับ 어디 있지요? 구약 성경에 있나요? พระคำอยู่ตรงไหนครับอยู่ในพันธสัญญาเดิมใช่ไหมครับ 어디 있어요? แล้วอยู่ตรงไหนครับ 요한복음 11장으로 한번 เรา 가봅시다. จะไปดูในยอห์นบทที่ 11 นะครับ 신약 성경 요한복음 11장. พันธสัญญาใหม่นะครับยอห์นบทที่ 예수님이 이제 나사로에게 말을 하는 얘기를 읽어드릴게요. 11 เป็นตอนที่พระเยซูเนี่ยบอกกับลาซารัสนะครับ 40절부터 읽어갈게요. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่ 40 นะครับ 우리 같이 한번 읽어봅시다. เราลองมาอ่านด้วยกัน 40절부터 거기 44절까지 읽겠습니다. ข้อที่ 40 ถึง 44 นะครับ 준비되셨나요? พร้อมไหมครับ หนึ่งสองสาม 시작. พระเยซูตรัสกับเธอว่า เราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 41절 41 1 2 시작. 3พวกเขาจึงเอาหินออก พระเยซูทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดฟังข้าพระองค์ 42절 42 1 2 시작. 3ข้าพระองค์ทรงทราบว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอ แต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ ก็เพราะเห็นแก่ประชาชนที่ยืนอยู่ที่นี่ เพื่อเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา 43절 43 1 2 시작. 3เมื่อพระองค์ตรัดดังนั้นแล้วจึงเปล่งพระสุรเสียงตรัสว่าลาซารัสเอ๋ยออกมาเถิด 44절 44 시작. 1 2 3ผู้ตายนั้นก็ออกมา มีผ้าพันมือและเท้า และที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วย
พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงแก้ผ้าที่พันออกเสียแล้วปล่อยเขาเถิด 자, 나사로가 나왔다 했죠, 그죠? บอกว่าลาซารัสออกมาใช่ไหมครับ 여러분이 알고 있는 상식, 지식, 경험 어떤 걸 다 끌어들여도 ตามความรู้ประสบการณ์ความคิดความรอบรู้ที่เรามีทุกอย่าง 죽은 사람이 시체를 배를 동동동동 이렇게 감아서 딱 묶어가지고 무덤에 딱 장례를 치렀어요. คนตายที่ตายมาหลายวันเอาผ้าพันแล้วเอาไปฝังเรียบร้อ 죽은 ย 지 나흘이 돼가지고 썩어서 막 냄새가 막 진물이 지르고 썩은 냄새가 나는 ตาย 거예요. ได้4 วันนะครับมันก็เริ่มมีหนองขึ้นน้ำหนองขึ้นมาเหม็นเน่าขึ้นมาเลย 그 죽은 나사로를 보고 예수님이 말씀하셨다니까요. ลาซารัสที่ตายอยู่ในสภาพนั้นพระเยซูตรัสบอก 뭐라고 บอก 말씀하셨어요? ว่าอะไรนะครับ 큰 소리로 말했는데 พระองค์เปล่งพระสุรเสียง 희진아 나오너라. บอกฮีจินเอ๋ยออกมาเถิด 나사로야 나오너라 그랬어요. จริงๆแล้วคือลาซารัสเอ๋ยจงออกมาเถิดใช่ไหมครับ 못 간다고 해라. บอกเขาเถิดว่าออกไม่ได้ 그러셨나요? อย่างนี้หรือเปล่าครับ 나오너라 하니까 เมื่อบอกว่าให้ออกมาเถอะ 벌떡 일어나서 나와서 안 ก็ 나왔어요? ลุกขึ้นแล้วออกมาใช่ไหมครับ 나왔죠? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 이 죽은 나사로는 말씀을 두고 그대로 죽었던가 썩었던가 그런 필요 없고 나와버려. ลาซารัสที่ตายแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะเคยตายเขาจะเป็นเน่าอยู่ก็ออกมา 나오너라 하는 말을 받아들였는데 เมื่อรับคำที่บอกว่าให้ออกมาเถอะ 그 말이 나사로에 들어가서 죽음도 다시 생명으로 연결시켜 버리고 คำนั้นเข้าไปในลาซารัสแล้วทำให้ความตายนั้นเชื่อมกับชีวิต 썩었던 다시 정상으로 다 돌려놓고 จากที่มันเน่าก็กลับมาเป็นปกติ 배로 똘똘똘똘 묶였지만 나왔어요. และจากที่ถูกมัดไว้อยู่ก็ออกมาครับ 자, 누가 나사로를 무덤 밖으로 이끌어냈나요? ใครได้พาลาซารัสออกมานอกหลุมฝังศพครับ 나사로 자기가 나왔나요? ลาซารัสเขาออกมาเองหรือเปล่าครับ 말씀이 나오게 한 거예요. พระดำรัสเนี่ยทำให้ออกมา 누가 죽은 나사로를 살렸어요? ใครทำให้ลาซารัสที่ตายฟื้นขึ้นมาครับ 말씀이 살렸어요. 그죠? พระดำรัสนั่นเองครับ 썩은 걸 누가 다시 안 썩게 했어요? จากที่เน่าอยู่มันไม่เน่าได้ยังไงครับ 말씀이 안 썩게 한 거예요. ก็คือพระดำรัสคือพระคำนั่นเอง 자, 이 말씀이 들어가서 모든 걸 바꿔버렸죠? เมื่อพระคำเข้าไปถึงเนี่ยก็เปลี่ยนทุกอย่างให้ครับ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 예. 자, 그러면 우리 주님께서 우리에게 언제 일하시느냐? ถ้าอย่างนั้นพระองค์เนี่ยทำงานในพวกเราเมื่อไหร่ 자, 내가 아무것도 할 수 없는 거기에 있을 때에 เมื่อตอนที่เราอยู่ในสภาพที่เราทำอะไรไม่ได้เลย 주님의 말씀이 나에게 들어오면 ตอนนั้นเมื่อพระดำรัสของพระองค์มาถึงเรา 그 말씀은 나를 새로운 세계로 이끌어가요. พระคำนั้นเนี่ยจะช่วยนำเราไปสู่โลกใหม่ครับ 죽은 자가 예수의 말씀을 듣고 살아나고 คนที่ตายฟังเสียงของพระเยซูก็ฟื้นขึ้นครับ 소경이 말씀을 듣고 눈을 คน 뜨고 ที่ตาบอดได้ยินคำของพระเยซูก็ลืมตาเห็น 안전뱅이가 말씀을 듣고 일어나고 คนง่อยก็ได้ยินพระคำของพระเยซูก็ลุกขึ้น 38년 병자가 말씀을 듣고 일어나 걸어가고 ชายป่วย38 ปีได้ยินพระดำรัสก็ได้ลุกขึ้นเดินครับ 귀머거리가 말씀을 듣고 귀가 뚫히고 คนที่หูหนวกได้ยินพระดำรัสแล้วเขาก็ได้ยิน 말을 못하는 벙어리가 말씀을 듣고 혀가 풀려서 말을 잘하고 คนที่พูดติดอ่านหรือพูดไม่ได้เป็นใบ้ก็กลายเป็นว่าพูดได้ 그 사람이 어떤 상태든지 간에 예수의 말씀을 만나는 즉시 หมายความว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามเมื่อได้เจอกับพระค 예수님이 원하는 대로 달라지기 시작해요. ำเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตามที่พระเยซูต้องการ 일어나라 일어나고 เมื่อพระเยซูบอกให้ลุกขึ้นก็ลุกขึ้น 걸어가라 เมื่อบอก 걸어가고 ให้เดินก็เดิน 나오라 나오고 เมื่อบอกให้ออกมาก็ออกมา 눈 떠라 눈 뜨고 เมื่อบอกให้ลืมตาก็ลืมตา 귀가 열려라 열리고 เมื่อบอกให้เปิดหูก็เปิด 기가 막히죠. มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใช่ไหมครับ 그 나도 그 예수를 만나면 ถ้าอย่างนั้นเราเมื่อได้เจอพระเยซูพระองค์ 어떻게 นั้น 될까요? คิดว่าจะเป็นยังไงครับ
나는 안 되겠죠, อ๋อ 그죠? ถ้าเป็นเราคงไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ 성경은 그래도 ต่อให้พระคำเขียนอย่าง 나는 นี้ 교회를 다니도 안 되는데 뭐 แต่ขนาดเรามาโบสถ์ตั้งนานก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ 나도 เลย 예수 믿는데 나는 안 เราก็เชื่อพระเย 되던데 ซูมาแต่มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย 그죠? ใช่หรือเปล่าครับ 왜 안 แล้ว 될까요? ทำไมมันไม่ได้ล่ะครับ 돼요? ได้ไหมครับ 됩니다. ใช่ครับได้ครับ 여러분 마음에 정확하게 말씀과 딱 연결만 되면 เมื่อไหร่ก็ตามที่พระคำนั้นเชื่อมต่อใจกับใจ 이 คุณ 말씀은 일을 해요. ยังไงพระคำนี้ก็จะทำงาน 자, 오늘 우리는 룻기서 2장 말씀 14절 이하절을 읽었어요. วันนี้เราได้อ่านพระคำนางรูธบทที่2ข้อที่14 그 얘기를 좀 해야 되겠죠, 그죠? ยังไงอ่านแล้วก็ต้องพูดถึงใช่ไหมครับ 자, 룻기 2장 1절에 보면 ถ้าเราไปดูตั้งแต่บทที่2ข้อที่ 이 나오미가 룻이 나오미에게 이런 이야기를 해요. 1ตอนนั้นรูธได้บอกกับนาโอมีครับ 자, 2장 1절. ในบทที่2ข้อที่1นะครับ 나오미의 남편 엘리멜렉의 친족 중 유력한 자가 있으니 그 이름은 보아스더라. ฝ่ายนาโอมีนั้นมีญาติข้างสามีคนหนึ่งเป็นคนมั่งมีตระกูลเดียวกับเอลิเมเลกชื่อโบอาส 모압 여인 룻이 나오미에게 이르되 나로 밭에 가게 하소서 내가 뉘게 은혜를 입으면 그를 따라 이삭을 줍겠나이다. 나오미가 그에게 이르되 내 따라 갈지어다 하매 และรูธชาวโมอาบจึงพูดกับนาโอมีว่าขอให้ฉันไปที่ทุ่งนาเพื่อจะเก็บรวงข้าวตก ตามแต่ใครจะมีใจกรุณานาโอมีตอบนางว่าลูกของแม่เอ๋ยจงไปเถิด 자, 이들이 베들레헴에 들어올 때 보루 추수를 하고 있을 เมื่อพวกเขา 때였어요. เข้ามาสู่เบธเลเฮมเนี่ยเป็นช่วงที่พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ 이 ครับ 룻이 나오미에게 시어머니에게 와서 รูธเดินเข้ามาบอกกับนาโอมีแม่ 시어머니를 สา 따라 มี 베들레헴에 올랐는데 아무것도 없는 거예요. พอกลับมาถึงเบธเลเฮมตามคุณแม่เนี่ยไม่มีอะไรในเบธเลเฮมเลย 집도 없고 ไม่มีบ้าน 먹을 것도 없고 ไม่มีอาหารจะกิน 전답도 없고 ไม่ 다 어, 농가 ไม่มีคำตอบอะไรเลย 아무것도 없는 거지 중에 산거지가 돼 있는 거예요. กลายเป็นเหมือนคนขอทานซึ่งไม่มีอะไรเลยครับ 왜 그러냐면 เพราะอะไร 베들레헴을 떠날 때 다 팔고 เพ 갔거든. ราะตอนก่อนจะออกจากเบธเลเฮมขายทุกอย่างแล้ว 다시는 안 올 거야. คิดว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีก 와서 잘 먹고 잘 살 거야. ฉันจะไปกินดีอยู่ดีอยู่โมอับ 싹 다 가지고 나갔어. แล้วก็เลยเอาไปหมดเลย 둘째 아들이 아버지 앞에 가서 아버지 เหมือนลูกบทคนเล็กบอก ไป 내게 หาพ่อ 돈을 분깃을 주세요. พ่อขอส่วนแบ่งที่ตกเป็นของผม 자기가 아버지가 죽으면 자식들한테 물려줄 그 재산을 달라 그랬어요. คือเขาเนี่ยขอทรัพย์สมบัติที่หลังคุณพ่อตายเนี่ยยังไงก็ต้องยกให้ตัวเอง 이거 아버지가 다 줬어요. คุณพ่อก็ยกให้ครับ 이 아들이 챙길 분깃을 다 พอ 챙겨주니까 บุตรคนเล็กคนนี้เขาได้ทรัพย์สมบัติที่ตกเป็นของ 둘째 เขา 아들은 그걸 가지고 아버지를 떠나서 먼 나라 가버렸어요. บุตรคนเล็กคนนี้เขาก็เก็บเข้าของพวกนั้นทั้งหมดไปเมืองไกล 가서 그랑방도 다 흡입했어요. แล้วก็ผลาญทรัพย์สมบัติตรงนั้นทั้งหมดเลย 도저히 먹고 살 길이 จน 없어서 ไม่มีทางที่จะอยู่รอด 그래서 그때 자기 집에 있는 품꾼이 풍족한 양식이 많은 걸 보고 집으로 돌아와요. เขาก็นึกถึงคนใช้ที่บ้านของเขาที่มีกินอิ่มและเหลืออีกเลย 집으로 กลับมา 돌아와도 이 아들이 살 수 있는 분깃이 아무것도 없는 거예요. พอกลับมาตอนนั้นเขาก็ไม่มีอะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติของเขาเลย 아버지가 자기 집에 있는 품꾼들을 받아주면 그렇게 사는 거예요. ถ้าหากว่าคุณพ่อรับเขาให้เป็นลูกจ้างคนหนึ่งเหมือนกับคนอื่นๆก็จะอยู่อย่างนั้น 근데 이 아들을 아버지가 어떻게 합니까? แต่คุณพ่อเมื่อได้เจอลูกคนนี้ทำยังไงครับ 아버지가 이 아들에게 아무것도 줄 분깃이 ทั้ง 없는데 ที่คุณพ่อไม่ได้มีทรัพย์สมบัติที่ตกเป็นมรดกให้เขาแล้ว 아버지가 아들한테 다 줘버렸어. แต่ปรากฏว่าคุณพ่อให้ทั้งหมดทุกอย่างแก่ลูกหมดเลย 아버지 걸 다 줬어요. คือให้อะไรให้สิ่งที่คุณพ่อมีทั้งหมดเลย 그러면서 아들의 손에다가 딱 아버지 인장 반지를 빼서 끼워주면서 เอาแหวนตาประทับของคุณพ่อสวมให้ครับ 오늘부터 내 끼다 네 끼다. แล้วก็บอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปของข้าเป็นของแก 와 얼마나 좋아요, 그죠? โอ้โหดีขนาดไหนครับ 아버지 끼 다 내 거래. บอกว่าของพ่อเป็นของเราหมดเลย 여러분은 그거 받았어요? แล้วทุกท่านได้รับอะไรแบบนี้ไหมครับ 어디서요? รับจากไหนครับ 언제요? เมื่อไหร่ครับเนี่ย 영수증 있어요? มีหลักฐานอะไรครับ
มีใบเสร็จไหมครับ 성경 어디 근게? อ๋อมีคนถือพระคัมภีร์ไหนตรงไหนครับไหนบอกอย่างนี้ 나도 그 말 할 줄 알겠다. 오이. 성경에 있어요. อย่างนี้ผมก็พูดได้พระคัมภีร์มีเขียนไว้ 마귀도 그렇게 할 줄 알아. มารยังพูดเป็นเลยครับ 영수증을 내놔야지. เอาหลักฐานมาให้ดูหน่อยใบเสร็จเนี่ย 어디? ไหน 성경책은 66권이야. พระคัมภีร์มีตั้ง66เล่ม 그 66권 중에 어느 책에 แล้ว66เล่มไหน 몇 장에 บทไหน 몇 절에 ข้อไหน 무슨 말씀이 แล้วเขียนว่าอะไรครับ 뭘 있어야 이거다고 딱 มัน 내놓지. ต้องมีอะไรสักอย่างสิถึงจะมาโชว์ว่านี่ดูสิไว้อย่างนี้ 가르쳐 드릴까요? ผมบอกให้ดีกว่าไหมครับ 이거는 그냥 안 돼. แต่ไม่ให้ธรรมดาฟรี 수강료 내야 돼. ต้องน่าจะต้องมีค่าเรียนนิดหนึ่ง 저한테 돈 주실래요? มีใครจะจ่ายไหมครับ 커피 한 잔 얼마예요? ที่นี่กาแฟแก้วหนึ่งเท่าไหร่ครับ 40바트. 40 บาท 자, 1인당 40바트 쓰면 돼. โอ้โหสงสัยคนละ40 บาทเนี่ยจ่ายมาได้เลยนะฮะ 여기 한 얼마나 있어요? 몇 명이나 돼요? ไม่แน่ใจนั่งอยู่กี่คนครับตอนนี้ 대충 해서 900명 잡고 กะคร่าวๆคิดว่าประมาณ900กว่าคนนะครับ 여기 장로님 계세요? ตรงนี้มีผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับ 1인당 40바트 곱하기 900명 해서 저한테 돈 가져와요. เดี๋ยวผู้ปกครองรวบรวมมานะครับ40 บาท900 คนใช่ไหมครับ 돈 벌기 쉽네. โอ้โหหาเงินมากง่ายมากเลยใช่ไหมครับ 내가 커피 사드릴게. บอกโอ้เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟ 그 말씀이 로마서 8장에 있어요. มันเขียนอยู่ครับในโรมบทที่ 이거 진짜 비싼 거예요. 8โหจริง ๆ แพงมากเลย 여러분 นะค 이거 รับ 진짜 이 영수증 잘 챙겨야 돼요. เก็บไว้ดีๆใบเสร็จต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ 오늘 40바트 주고 사는 거예요. ถือว่าซื้อในราคา40 บาทนี่ถูกมากนะครับ 예수님은 은혜 줘. 나는 은혜를 못 줘. พระเยซูเนี่ยให้ฟรีเลยแต่ถ้าผมเนี่ยคงให้ฟรีแบบพระคุณยากใช่ไหมครับ 땀 뻘뻘 흘리면서 이야기하고 เพราะในตอนนี้ 있는데. ผมเหงื่อแตกเลยครับพูดอยู่นะฮะ 자, 로마서 8장 한번 가볼게요. ลองไปดูในโรมบทที่ 8 ครับ 그 약속이 분명히 있어요. มันมีสัญญาอยู่ครับ 사도행전 뒤에 신약성경 로마서가 있습니다. ในพระคำพันธสัญญาเดิมมีพระคำกิจการหลังจากนั้นจะเป็นโรมในบทที่ 8 นะครับ 15절부터 읽어드릴게요. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่ 15 เป็นต้นไปนะครับ 자, 15절 같이 읽읍시다. จะอ่านข้อที่ 15 นะครับ 로마서 8장 15절. บทที่ 8 ข้อที่ 15 อันหนึ่งสอง 시작 สามเหตุว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจท่าน ซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพระบิดา 16절 16หนึ่งสองสามพระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณเจ็ดของเราทั้งหลายว่า เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า 17절 가장 중요한 말씀이에요. สำคัญที่สุดตรงนี้1 2 3และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว เราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นั้น ก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย 뭐라 그랬어요? บอกว่ายังไงนะครับ 자녀이면 그랬습니다. บอกว่าเป็นบุตรแล้ว 또한 후사다 그랬습니다. เราก็เป็นทายาท 누구 후사예요? เป็นทายาทของใครครับ 하나님의 후사다 บอกว่า 그랬어요. คือทายาทของพระเจ้า 예수 그리스도와 함께한 후사니 그랬어요. บอกว่าเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ 하나님 모든 기업을 이어받을 후사가 됐어요. หมายความว่าเราเป็นทายาทที่รับมรดกทุกอย่างของพระเจ้านั่นเอง 맞아요, 맞아요. ใช่หรือเปล่าครับ 내 얘기가 아니에요, 시방. นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่ผ 이 มบอก 성경에 기록된 영수증 여기 있어요. มันมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์คือใบเสร็จนั่นเอง 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 다 여러분 거야. มันเป็นของพวกคุณทั้งหมดนั่นแหละครับ 맞아, 안 맞아? ใช่หรือเปล่าครับ 하나님께 다 내 거 맞아요? ของพระเจ้าทั้งหมดคือของเราใช่หรือเปล่าครับ 이 둘째
이 둘째는 그걸 몰라서 바보처럼 แต่บุตรคนเล็กเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เขาโง่มาก 지껏 다 쓰고 거지돼서 올라왔어. เขาเนี่ยใช้ของตัวเองหมดแล้วเป็นขอทานกลับมา 아버지 게 다 내 건데. ของพ่อคือของเราทั้งหมด 맞아 안 맞아요? ใช่หรือไม่ครับ 아들이니까 내 거잖아요. เอาเราเป็นลูกอ๋อนั่นคือของเราทั้งหมด 당당하게 와서 아버지 내 거 줘 이래야 돼야 되는데 ก็มาแบบกล้าหาญแล้วบอกพ่อครับของผม 아버지 ครับ 내가 잘못했어요. แต่พ่อครับผมผิดไปแล้วครับ 나 폰꾼을 하나를 โอ้ 받아주세요. ขอรับผมเป็นคนใช้คนหนึ่งด้วยครับ 그러고 와서 안 왔어요. แล้วกลับมาแบบนี้ใช่หรือเปล่า 하나님 ครับ 내가 잘못했어요. โอ้ผมได้ผิดต่อพระเจ้า 앞으로 안 그럴게요. ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอย่างนี้แล้ว 용서해 주세요. อภัยให้ผมด้วย 그러기만 해봐라 그냥. โอ้โหมาอย่างนี้นะครับ 군밤 줄 거야. เดี๋ยวเคกเลยนะครับ 다 해결돼서 안 돼 있어요. ทุกอย่างมันคลี่คลายมัน 아, 내 ไม่ 거야, มี 내 거 아니야. ยกให้เป็นของเราหมดหรือยัง 아, 내 거지요? เป็นของเราแล้วใช่ 이제 ไหมครับ 당당하게 쓰시고 누리고 ถ้า 사셔야 อย่างนั้นก็ใช้ 돼요. ชีวิตเป็นของเราใช้ชีวิตอย่างกล้า 이거 หาญ 잊어버리지 ได้ 마요. ไม่ควรจะลืมสิ่งนี้นะครับ 예, 이거 하나님 우리에게 주신 영수증이에요. เป็นหลักฐานเป็นใบเสร็จที่พระเจ้าให้เรา 그렇게 해서 베들레헴에 돌아왔던 룻은 어떻게 사느냐? แล้วถ้าเป็นรูทที่กลับมาที่เบธเลเฮมล่ะครับใช้ชีวิตยังไง 자, 이 룻이 어머니 나오미에 가서 뭐라 그래요? รูทคนนี้ไปหาคุณแม่แล้วไปหานาโอมีบอกว่าอะไรค 내가 รับ 밭에 가서 이삭을 줍고 싶습니다. บอกว่าฉันอยากจะไปเก็บข้าวตกที่นา 내가 밭에 가게 허락해 달라 ขออ 그랬어요. นุญาตให้ฉันไปเก็บข้าวตกหน่อย 내가 밭에 가 이삭을 줍겠나이다. บอกว่าฉันจะไปเก็บข้าวตกที่ทุ่ง 그 นา 룻이 가라 그랬어요. ตอนนั้นเขาก็บอกให้รูทไป 저주받은 여자가 올라와서 이삭 주러 가다 쫓기나 못 잘라고. เอ้าหญิงที่โดนแช่งสาปเนี่ยมาถึงที่นี่แล้วมาเก็บข้าวตกแล้วคนอื่นไล่ทำยังไง 나오미를 따라 베들레헴에 들어왔고 나오미 같이 사는 거는 사는데 คือตามนาโอมีมาที่เบธเลเฮมแล้วอยู่กับนาโอมียังพอเข้าใจได้ 이 여자를 위해서 아무것도 준비한 거 없어요. แต่มันไม่มีอะไรเตรียมไว้พร้อมสำหรับผู้หญิงคนนี้เลย 근데 이 여자는 당당해요. แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังกล้าครับ 내가 네게 은혜를 입으면 그를 따라 밭에 가서 이삭을 줍겠나이다 그랬어요. ถ้าหากว่าข้าได้ความรับความเมตตาจากที่ไหนเนี่ยก็จะไปเก็บข้าว 누가 ตกที่ 이런 นั่น 여자를 은혜입해 줍니까? แล้วใครจะไปเมตตาสงสารผู้หญิงคนนี้ 모압과 암몬의 족속 영원히 여호와 회정에 들어올 수 없는 저주받은 여자인데 คนโมอับหรืออัมโมนเนี่ยเป็นชนชาติที่ถูกสาปแช่งตลอดการไม่สามารถเข้าที่ประชุม 아주 ของพระเจ้า 금방지게 그 은혜 입으로 간다는 거예요. แล้วอยู่ดีๆมาแบบใจกล้ามากบอกฉันจะไปรับความเมตตา 1장에서 올라올 때는 어머니 하나님이 내 하나님 되고 ในบทที่หนึ่งตอนเขามาบอกพระเจ้าของแม่จะเป็ 어머니 นพระเจ้าของ 백성이 ฉั 내 น 백성이 되기를 원합니다. ญาติของแม่จะเป็นญาติของข้า 그리고 2장에 와서 보니까 당당하게 이삭 주러 간대요. พอมาถึงบทที่สองแบบมีความกล้ามากจะไปเก็บข้าวตก 자, 왜 그러죠? เพราะอะไรครับ 뭘 알아야 대답을 하죠, 그죠? เราก็ต้องรู้ถึงจะตอบได้ใช่ไหมครับ 그 이유를 찾아드릴게요. เรามาต้องดูเหตุผลครับ 찾아드릴까 말까? เปิดหาดีหรือไม่ดีครับ 여러분도 저도 많이 더워 지금 땀 พ 많이 วก 나요. คุณก็ดูร้อน ผมเองก็ร้อนมากตอนนี้เหงื่อเยอะเลยนะครับ 아직 거면 아직 끝나고 샤워하면 되잖아, ไม่เป็น 그죠? ไรครับ พอจบแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำจบเลยใช่ไหมครับ 자, 찾아드릴게요. ลองเปิดดูด้วยกัน 여러분 가운 성경 ดูในพระคัมภีร์นะครับ 신명기 성경 24장을 한번 찾아보십시오. ลองดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 24 ครับ 구약 성경 신명기 24장 19절에서부터 말씀 읽어 내려갈게요. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 24 ตั้งแต่ข้อที่ 19 ในพันธสัญญาเดิมนะครับ 신명기 24장 19절 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 24 ข้อที่ 19 เป็นต้นไป 찾으셨나요? เจอแล้วหรือยังครับ 자막에 나와 있고요. มีภาพขึ้นด้วยนะครับ 성경 보면 참 좋습니다. ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ดูจากพระ 자, คัมภีร์ 19절부터 읽겠습니다. จะลองอ่านตั้งแต่ข้อที่ 19 นะครับ 19절 ข้อที่ 19 시작. เมื่อท่านเกี่ยวข้าวในนาของท่าน และลืมฟ้อนข้าวไว้ 잠깐만 스탑. หยุดก่อนนะครับ 안 읽는 분이 많이 계셔요. มีหลายท่านไม่อ่านนะครับเอาใหม่ 시작. เมื่อท่านเกี่ยวข้าวในนาของท่าน และลืมฟ้อนข้าวไว้ในนาฟ้อนหนึ่ง อย่ากลับไปเอามาเลย ให้เป็นของคนต่างด้าว ลูกกำพร้าและแม่ไม้เพื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน จะอวยพระพรแก่กิจการทั้งหลายแห่งมือของท่าน 20절 ข้อที่ 시작. 21 2
เมื่อท่านฟาดต้นมะกอกเทศ ท่านอย่าเก็บที่กิ่งเดิมซ้ำครั้งที่สองให้เหลือไว้สำหรับคนต่างด้าว ลูกกำพร้าและแม่ม่าย 21절 21 1 2 시작. 3เมื่อท่านเก็บผลองุ่นจากสวนองุ่นของท่าน ท่านอย่าไปเก็บเล็มอีก จงเหลือไว้สำหรับคนต่างด้าว ทั้งลูกกำพร้าและแม่ม่าย 자, 여기 하나님께서 뭐라고 말씀하셨냐면요. ในพระคัมภีร์พระเจ้าตรัสบอกไว้ว่า 네가 밭에서 주수 때 곡식을 거두고 베다가 ถ้าเธอไปเกี่ยวข้าวในนาของเธอ 곡식 단어를 이렇게 묶어 가지고 이제 그 가져가서 다 묶어 놨는데 เธอก็ไปมัดฟ้อนข้าวไว้จะเอากลับบ้าน 다 챙겨가다가 뱃단을 몇 개 잊어버리고 못 챙겼어. แล้วถ้าสมมุติว่าเธอเก็บไปหมด แต่เธอลืมแล้วอะไรมันหลุดล่วงไป 그럼 어떡하래요? อย่างนี้เขาบอกให้ทำยังไงนะครับ 그거 챙겨와야지. เราก็ต้องไปเก็บมาสิ 그죠? ใช่หรือเปล่าครับ 근데 성경 뭐라 พระ 그랬어요? คัมภีร์บอกว่ายังไงครับโชว์จิมัน 챙기러 가지 마라. บอกว่าอย่าเก็บ 그냥 두어라. บอก 그랬어요. ว่าให้ทิ้งไว้อย่างนั้น 왜? เพราะอะไรครับ 왜 두라 그랬어요? บอกว่าไอ้ทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะอะไรครับ 거기 보니까 ในนี้บอก 객과 เพื่อคนต่างด้าว 여행자를 말해요. ก็คือคนต่างถิ่นนะครับ 고와 แล้วก็คนลูกกำพร้า ขาบุ แล้วก็แม่ไม้ 그들을 먹도록 놔둬라. ปล่อยให้เขาเก็บไปกินเถอะ 맞아요. ใช่ไหมครับ 그러면 하나님이 너에게 범사에 네가 선언한 걸 복을 줄 거다. เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพระพร 자 แก่เธอ 이렇게 해서 이 19절, 20절, 21절 내용이 다 같은 내용이에요. ซึ่งข้อที่ 19 20 21 ก็จะเป็นข้อความเหมือนกันคล้ายกัน 또 하나 찾아볼게요. เราลองเปิดดูอีกสักนิดหนึ่งครับ 자, 여러분 갖고 있는 성경 ในพระคัมภีร์ที่ทุกท่านมี 레위기 19장으로 한번 가보. เราไปดูในเลวีนิติบทที่ 19 19นะครับเลวีนิติบทที่ 9절 19บทที่19ข้อที่ 9 또 19장 찾으셨어요? 뭐 레위기 19 19장นะครับเลวีนิติ 9절 말씀을 볼게요. ข้อที่ 9 ครับ 찾으셨나요? เจอหรือยังครับ 자, 9절 같이 읽겠습니다. จะพร้อมกันนะ1 2 시작. 3เมื่อเจ้าทั้งหลายเกี่ยวข้าวในนาอย่าเกี่ยวเก็บข้าวที่ขอบนาให้หมด เมื่อเกี่ยวแล้วก็อย่าเก็บข้าวที่ตก 17절 거기 읽겠습니다. 있습니다. 시작. อย่าเก็บผลที่สวนองุ่นให้หมด เจ้าอย่าเก็บองุ่นที่ตกในสวนของเจ้า จงเหลือไว้ให้คนยากจนและคนต่างด้าวบ้าง เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า 자, 밭에 곡식을 벨 때 모퉁이라 그랬죠. 그죠? คือตอนที่เกี่ยวข้าวในนาเนี่ยมันจะมีขอบใช่ไหมครับ 밭자락 모퉁이 있는 곡식은 베라 베지 마라. บอกว่าตรงที่เป็นขอบนาเนี่ยให้ไปเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว 놔둬라. บอกว่าก็ไว้อย่างนั้นแหละ 밭에 보리를 베던 보리가 꺾여져 떨어진 이삭을 주워라 주워오지 마라. เมื่อตอนที่ไปเกี่ยวข้าวแล้วมีข้าวที่ตกให้ไปเก็บหรือไม่เก็บ 왜요? ทำไมล่ะครับ 그거 역시 고아와 가부와 여행자리에서 두어라 그랬습니다. ก็เพื่อเด็กกำพร้าเพื่อแม่ไม้และคนต่างดาวนั่นเอง 맞아요? ใช่ไหมครับ 놔둬라. บอกไว้อย่างนั้น 또 하나 찾아드릴게요. งั้นเราลองเปิดหาอีกสักนิดหนึ่ง 여러분 갖고 있는 성경 레위기 네, 잠깐. 23장 เลวีนิติบทที่ 22절을 한번 볼게요. 23 ข้อที่ 22 นะครับ 잊어버릴까 봐 하나님 많이 이야기해놨어요. กลัวคนจะลืมครับพระเจ้าเขียนไว้หลายข้อเหลือเกินนะครับ 22절 บทที่ 23 ข้อที่ 같이 22 한번 볼게요. จะลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 자, 22절 한 절입니다. ข้อที่ 22 ข้อเดียวนะครับ 시작 1 2 3และเมื่อเจ้าเกี่ยวข้าวในแผ่นดินของเจ้า เจ้าอย่าเกี่ยวไปที่ขอบนาให้หมด และอย่าเก็บข้าวที่เกี่ยวตก เจ้าจงทิ้งไว้ให้คนยากจนและคนต่างด้าว เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า 곡식을 벨 때에 모퉁이에 있는 곡식 베지 ตอนเกี่ยว 말고 ข้าวบอกว่าอย่าเกี่ยวข้าวที่อยู่ขอบ 떨어진 นา 이삭도 주고 가지 แล้วก็ 말고 อย่าเก็บข้าวที่เกี่ยวตก 묶어놓은 뱃단도 잊어버리면 찾으러 가지 마라 그랬습니다. แล้วถ้าหากว่ามีฟ้อนข้าวที่ผูกไว้แล้วลืมก็ไม่ต้องไปเก็บ 고아나 ไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้า 가부나 หรือเป็นหญิงม่าย 여행자를 หรือ 위해서 จะเป็นคนต่างด้าว 놔둬라. บอกว่าทิ้งไว้ให้พวกเขา 자,
그럼 이 룻이 밭에 이삭 주러 간다 했죠, 그죠? เมื่อสักครู่บอกว่ารูทจะไปเก็บข้าวตกที่นาใช่ไหมครับ 밭에 떨어진 이삭은 다 누구 거예요? ถ้าอย่างนั้นข้าวที่ตกอยู่ในนาทั้งหมดนั้นเป็นของใครครับ 가부 거잖아요. ของหญิงม่ายใช่หรือเปล่าครับ 맞죠? ถูกต้องไหมครับ 고학 거잖아요. ของลูกกำพร้า 그리고 여행자 แล้วก็ของ 거잖아요. คนต่างด้าว 맞죠? ใช่ไหมครับ 그럼 이 룻은 어떤 여자예요? แล้วรูทเป็นผู้หญิงแบบไหนครับ 가부잖아, เป็น 가부. เป็นหญิงม่ายใช่ไหมครับ 맞죠? ถูกต้องไหมครับ 여행자잖아요. แล้วก็เป็นต่างด้าว 맞죠? ใช่หรือเปล่าครับ 그럼 이거는 누구 거예요? ถ้าอย่างนั้นแปลว่าของใครครับ 아무 가부나 먼저 주스면 내 거야. ก็ถ้าหญิงม่ายคนไหนไปเก็บก่อนก็ของเขาใช่ไหมครับ 맞아요? ถูกต้องนะครับ 하나님이 가부를 위해서 남겨둔 곡식이에요. มันเป็นข้าวที่พระเจ้าทิ้งไว้เหลือไว้ให้หญิงม่ายอยู่ 이 แล้ว 여자를 돌봐주고 일해줄 남자가 없잖아요, 가부는. เพราะว่าหญิงม่ายเนี่ยจะไม่มีผู้ชายที่ไปเกี่ยวนาทำงานหนักๆในนาเพื่อเขา 그 가부를 위해서 곡식을 거두지 마라. จึงบอกว่าอย่าไปเก็บให้หมดเพื่อผู้หญิง 죽지 คน 말고 นั้น 놔둬라. ก็ไม่ต้องไปเกี่ยวข้าวตกนั้น 여행자로서 놔둬라. เผื่อคนต่างด้าว 그걸 알았던 룻이 당당하게 이삭 주러 가는 거예요. รู้เขารู้เรื่องนี้เขาจึงกล้าที่จะไปเก็บ 내가 네게 은혜를 입은 그를 따라 이삭을 줍겠나이다. รู้จึงบอกว่าข้าจะไปเก็บข้าวตกแล้วแต่ใคร 가서 จะเมต 이삭을 ตา 주었어요. แล้วเขาก็ไปเก็บ 그러다가 그 밭주인 보아스를 만났어요. แล้วเมื่อเขาไปที่นาแห่งหนึ่งก็ไปเจอกับเจ้าของนานั้นคือโบอาส 저 이삭은 누구야? อุ้ยผู้หญิงคนนี้ใครเหรอ 예, 모압의 여잔데. อ๋อเป็นหญิงชาวโมอาบครับ 그 시어머니 나오미를 따라 올라왔다가 เขาเนี่ยตามคุณแม่ของเขาแม่ 오늘 สามี 아침 มา 일찍 이삭 주러 나왔다가 แล้ววันนี้ตอนเช้าเขาก็มาเก็บข้าวตก 집에서 잠깐 신녀에 지금 계속 이삭 줍고 있나이다. แล้วเขาก็ไปนั่งพักอยู่สักแป๊บหนึ่งนอกนั้นเขาก็เก็บข้าวตกตลอดเลย 보아스는 그 여자를 자기 사원들이 음식 먹는데 불러서 같이 앉아 음식을 줬어요. โบอาสก็ให้ผู้หญิงคนนั้นมานั่งกินข้าวร่วมกันกับพ 너 วก 이리 เขา 와라. เธอมานี่หน่อย 우리가 먹는 이 떡을 먹어라. เธอมากินขนมปังที่เรากิน 이 떡을 초에다 찍어라. เอามาจิ้มกิน 이 물을 마셔라. ดื่มน้ำนี้นะ 그 다음에 자기 사원들을 보고 แล้วก็บอกกับพวกคนใช้ของเขา 너희들 말 잘 들어. พวกเธอฟังฉันดีๆนะ 이 여자 이삭 줄 때 뭐라 하지 마. ตอนที่เขาเก็บข้าวตกอย่าว่าเขานะ 절대로 꾸짖지 마. อย่าไปด่าเขาเด็ดขาด 내비둬. ปล่อยเขาไว้ 그래서 안 그랬어요. ใช่หรือเปล่าครับ 책망하지 말고 อย่าไปเตือนอะไรเขา 꾸짖지 말고 ไม่ต้องไปว่าอะไรเขา 내비둬. ปล่อยเขาเลย 그러고 있잖아. แล้วก็ 네가 곡식 베다가 เธอไปเกี่ยวข้าว 아이고 손이 찌난다 하면서 한 곡씩 떨어뜨려. แล้วเธอก็ทำกันแกล้งเป็นเหมือนว่าโอ๊ยหลุดมือ จุดๆ เราก็ทำให้หลุดมือไป อะไร เดี๋ยวให้เขาเก็บใช่เปล่า 그럼 주인님, ถ้าอย่างนั้นเจ้า 그럼 นาย 주인님이 가져갈 거 하나도 없는데 다 줘버리면 เจ้านายถ้าเขาเอาไปเยอะขนาดนี้เราจะมีอะไรอ่ะ 이놈이 눈치도 없이 โอ้ยนี่ไม่มีตาม้าตาเรือเลย 주라 하면 주면 되지. บอกให้ก็ให้สิ 그래서 안 그랬어요. ใช่หรือเปล่าครับ 예. 하나님 이 보아스를 통해 누세에게 모든 걸 줬어요. คือพระเจ้าได้ให้กับโบอาส 그리고 ทุกอย่าง 룻을 불러가지고 แล้วตอนนั้นเขาได้เรียกลูต 추수가 끝날 때까지 다른 밭에 가지고 여기서 주어라. แล้วก็บอกว่าให้เก็บเกี่ยวที่นี่แหละเก็บอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปนาอื่นจนกว่าจะ 그리고 จบ 룻이 ฤดู 돌아와서 이삭을 가지고 왔어요. ตอนนั้นรูทก็ได้เอาข้าวตกกลับ 어머니하고 มา 이야기를 합니다. พอกลับมาก็คุยกับคุณแม่ 이 밭에 추수 때 떨어진 모든 곡식은 다 가부 거예요. ข้าวตกในทุ่งนาในฤดูเกี่ยวเนี่ยเป็นของหญิง 여러분 ม่ายทั้งหมดครับ 육신에 남편이 있지만은 เรามีสามีทางเนื้อหนัง 내 영혼의 남편 대신 하나님이 없는 우리가 가부다 이 말입니다. เราซึ่งไม่มีสามีทางฝ่ายวิญญาณคือไม่มีพระเจ้าอยู่นั่นคือสภาพที่เราเป็นม่ายนั่นเอง 하나님의 창조의 목적에서 우리가 잘못되고 이 세상에 살고 이게 여행자다 말입니다. พวกเราซึ่งออกจากโลกของพระเจ้ามาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เป็นคนพเนจรหรือคนต่างด้าว 하나님이 우리 아버지인데 마귀가 우리 아버지인데 우리 속아서 살고 있잖아. เราเนี่ย 그렇죠? มีพระเจ้าเป็นพระบิดาแต่เราถูกหลอกว่ามารเนี่ยเป็นเหมือนพ่อของเรา 그래서 และถูกหลอก 우리가 ไปอย่าง 고하다 นั้น 말입니다. เราจึงเป็นลูกที่กำพร้า 그럼 พ่อ 뭐 อยู่ 이런 우리는 베들레헴에 들어와서 말씀을 주서 들을 자격이 있어 ถ้า 없어요? อย่างนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในเบธเลเฮมแล้วไปเก็บข้าวตกกินไหมครับ 있지요? มีใช่ไหมครับ 그럼 여러분을 위해서 말씀을 들을 때 한 움큼 두 움큼을 종들이 줘요. ตอนที่เราฟังพระคำเนี่ยผู้รับใช้ก็จะคอยป
ปล่อยข้าวตกทีละ 이삭 ก้อนที 준다고 ละก้อน 하면 물도 마셔요. แล้วก็ได้ดื่มน้ำด้วย 보식도 줘요. มีเอาข้าวเป็นฟอนให้บ้าง 복음 전하면 하나님 다 주신단 เมื่อ 말입니다. ตอนที่เราประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าก็ให้ทั้งหมดใช่ไหมครับ 그렇죠? ใช่นะครับ 자, 그래서 그 이삭을 들고 집에 돌아와서 어머니하고 대화를 เมื่อ 해요. เขาถือข้าวพวกนั้นกลับมาที่บ้านก็คุยกับแม่ครับ 그때 이 나오미가 뭐라고 말하는 แล้ว 이렇게 말해요. ตอนนั้นนาโอมีก็บอกกับแม่ว่าอะไร 아주 중요한 รูธบอก 얘기인데요. อย่างนี้คือบอกว่า 찾아드릴게요. ลองดูในพระคัมภีร์นะครับ 읽어드릴게요. จะอ่านดูนะครับ 19절요. ข้อที่ 19 นะครับ 룻기 2장 19절입니다. รูธบทที่ 2 ข้อที่ 같이 한번 읽어봅시다. 19 จะลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 1 2 시작. 3 แม่ผัวจึงกล่าวแก่นางว่า 잠깐만요. 여러분 같이 읽으셔야 เรา 돼요. ต้องอ่านร่วมกันนะครับ 룻기 2장 นางรูธบท 19절요. ที่ 2 ข้อที่ 19 1 2 시작. 3 แม่ผัวจึงกล่าวแก่นางว่า วันนี้ลูกไปเก็บข้าวตกที่ไหนมา ลูกไปทำงานที่ไหน ขอให้ชายที่เอาใจใส่ลูกได้รับพระพรเถิด นางจึงบอกแก่แม่ผัวให้ทราบว่า นางไปทำงานกับผู้ใด นางว่าผู้ชายที่ฉันไปทำงานด้วยในวันนี้นั้นชื่อโบอาส 20절 ข้อที่ 시작. 21 นาโอมีจึงพูดกับบุตรสะใภ้ว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่เขาเถิด พระกรุณาของพระองค์ไม่เคยขาดจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้ว นาโอมีกล่าวแก่นางด้วยว่า ชายคนนั้นเป็นญาติของเรา เขาเป็นญาติสนิทคนหนึ่งของเรา 자, 이 말씀에 뭐라고 기록되어 있냐면요. พระคำตรงนี้บันทึกบอกเอาไว้ว่า 이 나오미가 그 자부 누시에게 이렇게 말해요. นาโอมีได้บอกกับรูธครับ 그가 생존한 자와 사망한 자에게 은혜 베풀기를 거치지 아니하는도다. 그랬습니다. บอกว่าขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่เขาเถิดพระกรุณายังไม่เคยขาดแก่ จากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือผู้ที่สิ้นชีวิต 너를 돌아봐 주었던 그 보아스는 คือโบอาสที่ได้ดูแลเธอ 너에게만 그런 게 아니고 ก็ไม่ได้ทำกับเธอแบบนี้คนเดียว 모든 사람들에게 แต่เพื่อคนทุกคน 살아있는 사람이든 죽은 사람 모든 사람에게 ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ยังมีชีวิต หรือผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้วกับคนทุกคน 은혜 베풀기를 그치지 않는 자다. เป็นผู้ที่กรุณาไม่เคยขาด 그러면 이 보아스는 งั้นโบอาสนี้ 모든 사람에게 은혜를 입혀 주셔요. คือเป็นคนที่ได้ให้ความเมตตากับคนทุกคน 특별한 사람은 은혜 입는 게 아니고 ไม่ใช่คนพิเศษเท่านั้น 여러분도 은혜 입고 나도 은혜를 입고 คุณเองก็ได้รับความเมตตาผมเองก็ได้ 예수를 안 믿는 모든 세상 사람도 하나님은 은혜를 입혀 หรือ 주셔요. แม้กระทั่งคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคือคนบนโลกนี้ทั้งหมดก็ได้รับพระคุณเหมือนกัน 은혜는 입는데 ได้รับพระคุณครับ 죄 사함은 못 받아요. แต่ไม่ได้รับ 그래서 การชำระบาป 생존한 자나 죽은 자에게 은혜 베풀이를 그치지 아니한 자다. เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเป็นคนที่กรุณาไม่เคยขาด ไม่ว่าจะยังมีชีวิตหรือสิ้นชีวิต 자, 그러면서 뭐라고 말하냐면요. แล้วก็ยังบอกว่า 아주 중요한 얘기예요. สิ่งที่สำคัญนะครับ 나오미가 또 그에게 이르되 그 사람은 그랬습니다. นาโอมีกล่าวแก่นางด้วยว่าชายคนนั้น 우리의 근족이다 그랬어요. เป็นญาติของเรา 우리 기업을 물을 자 중에 하나이다 그랬어요. เขาเป็นญาติสนิทคนหนึ่งของเรา 우리의 근족이다. บอกว่าเป็นญาติสนิทของเรา 오전에 이야기했죠, 그죠? เราพูดไปแล้วตอนเช้านะครับใช่ไหมครับ 내 기업을 물을 짜 주다 이 말입니다. คือคนที่จะรับส่วนมรดกของเราใคร 네 시아버지가 다 팔아먹은 재산. คือมรดกทั้งหมดที่พ่อสามีได้ขายทิ้ง 이 ไปหมดแล้ว 보아스는 다시 당신의 돈으로 사가지고 너한테 줄 사람이다. โบอาสคนนี้จะเป็นคนที่ยอมซื้อให้ทั้งหมดและเอากลับคืนมาให้ 근족이다. คือญาติสนิท 자, 하나님은 우리를 당신의 몸을 죗값을 주시고 사셨다고 아침에 이야기 ตอน 드렸죠. เช้าวันนี้ผมก็ได้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยได้ยอมถวายกายของพระองค์เองแล้วซื้อ 아무도 เรามา 우리에서 그렇게 해줄 사람이 없어요. ในโลกนี้ไม่มีใครจะทำให้เราแบบนั้น 하나님만 이 일을 แต่ 하셨어요. มีเพียงพระเจ้าที่ทำแบบนั้น 그럼 여기서 이 두 가지를 이야기를 จากตรง 해줍니다. นี้จะพูดถึงสองอย่าง 그 보아스는 우리의 근족이고
บอกว่าโบอานั้นเป็นญาติของเรา 우리 기업을 물려줄 자다. เป็นญาติสนิทที่จะมอบรับมรดกต่อ 살아있는 사람이나 죽은 자에게 은혜 베푸는 걸 그치지 않고 계속 하는 사람이다. แล้วเป็นคนที่กรุณาไม่เคยขาดไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ยังมีชีวิตหรือผู้ที่ตายแล้ว 사람은 자기에게 잘해준 사람한테 잘해줘요. ปกติแล้วคนเราจะดีต่อคนที่ดีต่อเรา 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 하나님은 모든 인류를 사랑하시고 แต่พระเจ้านั้นรัก 그들을 전부 다 천국에 데려가시려고 รักมนุษย์ทุกคนแล้วก็อยากจะพาเขาเข้าส 모든 วรรค์ทุกคน 사람의 죄값으로 당신 몸을 내어주시고 พระองค์จึงยอมถวายตัวพระองค์เองเพื่อคนความบาปของทุกคน 다 영원한 생명을 얻는 이 세계를 이끌어 가시기 위해서 เพื่อที่จะให้ทุกคนได้สู่ชีวิต 그 일을 그치지 않고 계속 하시는 พระ 분이에요. องค์เป็นผู้ที่ทำงานนี้ไม่เคยขาดและไม่หยุดเลย 자, 그 보아스를 누선 주수밭에서 ซึ่ง 만났습니다. รูธมีโอกาสได้พบโบอาบนั้นที่ในทุ่งนาเกี่ยวข้าว 이 여자는 절대로 베들레헴에 들어올 수 없는 여자인데 ผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่เป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถเข้าเบธเลเฮมได้เด็ดขาด 나오미와 함께 들어와서 이삭을 좀 은혜를 입어요. แต่เมื่อร่วมทางกับนาโอมีจึงเข้ามาแล้วได้รับพระคุณ 근데 3장 1절만 읽고 정리를 할게요. ผมจะขออ่านบทที่ 3 ข้อที่ 1 เพื่อรวบยอด 내일 นะครับ 아침에 할 이야기인데 ซึ่งจะพูดต่อในวันพรุ่งนี้ 같이 한번 읽어볼게요. เราลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 다 같이 อ่ะ 큰 พูดด้วยกัน 목소리로 นะครับ เสียงดังร่วมกัน 시작 1 2 3 นาโอมีแม่ผัวของนางพูดกับนางว่า ลูกของแม่เอ๋ยถ้าแม่จะหาที่พึ่งพักให้เจ้า เพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ควรหรือ 누선 지금 밭에 이삭 주면서 은혜 있는 거라고 충만하게 살아요. คือรูทเนี่ยเพียงแค่ได้เก็บข้าวตกจากนาเนี่ยก็เต็มเปี่ยมล้นด้วยสิ่งนั้น 이삭 주러 가면 물 주지요, 밥 주지요. ไปเก็บข้าวตกก็ได้น้ำได้ 막 ข้าว 한 움큼 두 움큼 흘려 주지요. แล้วเขาก็ยังตั้งใจยอมตกเอาข้าว 그죠? ตกให้อีก 얼마나 재밌어요, 그죠? โอ้สนุกมากเลยใช่ไหมครับ 그런데 그렇게 이삭 죽고 있는 누스를 보고 있는 시모 시어머니 나오미는 어떤 마음을 갖고 있어요? แล้วคุณแม่สามีที่เห็นรูทที่ไปเก็บข้าวตกอย่างนั้นมีใจยังไงต่อเขานะครับ 뭐라고 했어요? บอกว่าอะไร 내 딸아 그랬습니다. บอกว่าลูกของแม่เอ๋ย 내가 너를 위하여 안식할 곳을 구하여 너로 복되게 해야 되지 않겠느냐 그랬습니다. ถ้าแม่จะหาที่พึ่งพักให้เจ้าเพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ควรหรือ 누선 이삭 죽고 한 움큼 두 움큼 얻고 물 마시고 곡식 먹고 신났어요. รูทเนี่ยนะครับเขามีโอกาสไปเก็บข้าวตกได้ดื่มน้ำได้กินข้าวที่นั่นโอ้สนุกพอแล้วครับ 그러고 보고 있는 나오미는 지금 걱정이 많아. แต่นาโอมีที่เห็นภาพนั้นกังวล 내 딸아 แล้วบอกลูกของแม่เอ๋ย 내가 너를 위하여 안식할 곳을 구하여 ถ้าแม่จะหาที่พึ่งพักให้เจ้า 복되게 해야 안 되겠냐. เพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ควร 그럼 나오미가 보는 시각에서는 누시 지금 안식하고 있어요? 못하고 있어요? หมายความว่าในมุมมองของนาโอมีตอนนี้นาโอมีได้พักอยู่ไหมครับ 이삭 줍는 수고를 하고 있잖아요. 그죠? คือรูทได้พักอยู่ไหมครับก็คือไม่ได้พักคือเขากำลังเหนื่อยกับการเก็บข้าวตกใช่ไหมครับ 복된 세계가 은혜를 입고 충만한데 복된 세계는 아닌 거예요. คือใช่ครับก็เป็นพระคุณมากๆเป็นพระพรมากแต่เป็นอะไรที่ดีมากแต่มันไม่ใช่โลกที่พักผ่อน 누시 보는 기준으로 보면 기가 막힌 복이지만 คือแน่นอนในมุมมองของรูทมองว่าโอ้นี่เป็นพรใหญ่มากเลย 남이 보는 시각에서는 아닌 거예요. แต่ถ้ามองในมุมมองนาโอมีบอกไม่ใช่ 자 물어볼게요. ผมลองถามครับ 추수가 끝나면 어떡하지요? ถ้าฤดูเกี่ยวข้าวจบจะทำยังไงครับ 저는 이걸 읽다가 ผมอ่านเรื่องนี้ 그 เนี่ยนะครับ 생각이 들었어요. อยู่ดีๆก็คิดขึ้นมา 추수를 1년 내내 합니까? เขาเก็บเกี่ยวข้าวกันทั้งปีเหรอครับ 추수 끝나면 어떻게 해야 돼? แล้วถ้าฤดูเกี่ยวข้าวจบทำยังไงต่อครับ 이삭 주우러 갈 데 없잖아요. แล้วเขาจะไปเก็บข้าวตกที่ไหนครับ 그러면 굶어야 되잖아요. เขาก็ต้องไปอดนะสิครับ 그지요? ใช่หรือเปล่าครับ 그러니까 지금 이 시어머니는 เพราะฉะนั้นแม่สามี 추수가 끝나면 어떡하지? เขากังวลอยู่ว่าถ้าข้าว 추수가 ฤดูเกี่ยวจบ 끝나도
ทำยังไง 복된 세계가 있어야 되고 มันต้องเป็นโลกหลังจากนั้นด้ว 안식할 ย 게 있어야 되잖아요. เพราะมันต้องมีที่ที่ให้พักแล้วที่เป็นสุข 맞지요? ใช่หรือเปล่าครับ 그래서 이 나오미가 룻을 그 세계로 이끌어가는 일이 3장에서 나와요. นาโอมีจึงเริ่มจูงนำรุธไปสู่โลกใหม่คือบทที่ 여러분과 สาม 나는 구원받고 교회 안에 그냥 은혜 있고 전도하면서 그 역사 일로 막 충만하고 기쁘고 막 입이 걸려가지고 좋아하고 살지만 หลายคนในที่นี้อาจจะเป็นอย่างนี้ครับได้รับความรอดได้รับการชำระแบบโอ้รอดแล้วแล้วก็แบบเผยแพร่ทำงานในโบสถ์โอ้ดูมีความสุขโอเคแล้ว 우리 하나님은 거기에 우리 머무르는 걸 기뻐하지 แต่ 않으시죠. พระเจ้าของเราไม่ได้ดีใจที่จะให้อยู่แค่ตรงนี้ 하나님 안에서 진짜 나는 쉬고 주님 일하는 안식하는 세계. พระเจ้าอยากให้เราได้อยู่ในโลกที่เราได้พักผ่อนแล้วพระองค์ทำงานเป็นโลกแห่ง 아버지 การ 것을 พักผ่อน 먹고 마시고 즐기는 세계. เป็นโลกที่ได้กินของพ่อแล้วได้ร่วมมีความสุขกับ 야 พ่อ 송아지 잡아라. อ๋อไปเอาจับลูกวัว 우리가 วัว 먹고 ทีมา 즐기자 เรามาฆ่าเลี้ยงกัน 자, 그 세계 안으로 지금 이 룻은 못 들어가고 있잖아요. รูธยังไม่เข้าไปถึงจุดนั้น 그 세계 안에 나오미가 룻을 끌고 가려고 하는 거예요. แล้วนาโอมีอยากพารูธเข้าไปถึงโลก 거기 นั้น 가야 진짜 안식이 되고 เพราะต้องไปถึงตรงนั้นถึงจะพักผ่อน 누리고 แล้วก็ได้ 복된 삶을 사는 ได้ 거예요. เป็นของตัวเองเต็มที่แล้วก็เป็นพรมาก 거기 ๆครับ 어딘가요? ที่นั่นคือที่ไหนครับ 하나님 안에 들어가는 겁니다. การเข้าไปในพระเจ้า 잠깐만 성경 하나만 ผม 찾아드릴게요. ขอดูพระคำอีกสักนิด 자, เดียว 여러분 นะครับ 갖고 있는 성경 ดูในพระคัมภีร์ 10편 91편을 한번 찾아보세요. ในสดุดีบทที่ 91 นะครับ 10편 91편 สดุดีบทที่ 91 한번 볼게요. จะดูด้วยกันนะครับ 전장을 다 읽으면 ที่ 좋은데 จริงก็อยากอ่านทั้งบทนะครับ 앞에 조금 읽다가 말게요. แต่จะขออ่านแค่ส่วนหน้านิด 10편 เดียว 91편 1절을 여러분이 펴십시오. สดุดีบทที่ 91 บทข้อที่1นะครับ 같이 읽을게요. เราจะอ่านด้วยกันนะ 꼭 ครับ 읽어보셔야 돼요. ขอให้อ่านด้วยกันจริง ๆ นะครับ 시작. ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ 2절 ข้อที่2 1 2 시작. 3จะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ 3절. ข้อที่3เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวท่านจากกับของพรานนก และจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น ข้อที่ 4절. 4พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง 5절. ข้อที่ 5ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน ข้อที่ 6절. 6หรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวัน 7절. ข้อที่ 7พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่านหมื่นคนที่มือขวาของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน 8절. ข้อที่ 8ท่านจะมองดูด้วยตาเท่านั้น และเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรม 9절. ข้อที่ 9เพราะท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า คือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่อยู่ของท่าน 10절. ข้อที่ 10ไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนท่าน ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ของท่าน 자, 나머지 뒤에는 여러분 따로 개인적으로 읽으십시오. ส่วนที่เหลือด้านหลังลองไปอ่าน 앞으로 กันดู 같은 내용의 말씀이에요. แต่มันจะคล้ายๆกันครับ 지존자의 은밀한 곳에 거하는 자다라고 나옵니다. ในพระคัมภีร์จะบอกว่าผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในที่กำบังนะขององค์พระผู้สูงสุดในร่มเงา 이 부분을 예수님은 요한복음 15장 7절에서 이렇게 말씀하셨어요. ซึ่งพระเยซูจะบอกในพระคำยอห์นเอาไว้ในบทที่ 15 ว่า 너희가 내 안에 거하고 그랬습니다. เมื่อท่านทั้งหลายอยู่ในเรา 내 말이 너희 안에 거하면 และคำของเราอยู่ในท่าน 무엇이든지 원하는 대로 구해라 그랬습니다.
ไม่ว่าท่านจะขอสิ่งใดท่านจงขอ 그러면 내가 이루어줄게 그랬어요. และเราจะให้แก่ท่าน 자막을 아직도 안 띄워주시네요. อยากให้มีข้อพระคำขึ้นให้ด้วยนะครับ 예수님이 우리에게 그 약속을 주셨어요. คือพระเยซูได้ทรงให้สัญญาแบบ 이 นี้กับ 시편 เราครับ 91편에서는 ในสดุดีบทที่ 91 지존자의 은밀한 곳에 거하는 자는 จะบอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูง 전능하신 สุด 자의 그늘 아래 거하리로다. ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงไม่เ 자 ถิด 그래서 그 하나님이 나를 지키시는데 คือพระเจ้าพระองค์นี้ได้ทรงปกป้องเรา 당신의 깃으로 나를 덮으셔서 แล้วพระองค์ก็เอาตัวพระองค์เองเป็นที่กำบัง 내가 ของ 그 เรา 날개 아래 피하고 แล้วเราก็จะลี้ภัยอยู่ใต้ 그 ปีกของพระองค์ 하나님의 깃이 방패가 되시는데 แล้วปีกของพระองค์เป็นเหมือนโล่ของเรา 허감과 연병과 백주의 항백하는 파멸을 우리가 두려워하지 않게 된다 했습니다. แล้วก็บอกว่าท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน 7절에서는 ข้อที่ 7 ก็บอกว่า 천인이 네 곁에서 만인 우편에서 엎드러지지만 พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่านหมื่นคนที่มือขวาของท่าน 이 재앙은 네게는 가까이 하지 못하게 할 것이다. แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน 아멘. อาเมนไหมครับ 어디에 ที่ไหน 이삭을 줍는 자리에서는 곡식 얻어먹고 물 마실 수는 있지만 ใช่ครับคนที่ไปเก็บข้าวตกเนี่ยมันก็ดีตรงที่ได้กินข้าวได้กินน้ำกินอะไรได้ 이삭을 주울 수 없는 겨울이 올 때 어떻게 แต่ถ้า 살아갑니까? ถึงฤดูหนาวที่ไม่สามารถเก็บข้าวตกได้ทำยังไงครับ 그 안식하고 복된 세계 들어가 버리면 ถ้าเข้าไปอยู่ในโลกของการพักผ่อนในพระ 이삭 องค์ 주울 필요도 없고 걱정할 필요도 없고 ไม่จำเป็นต้องเก็บข้าวตกด้วยซ้ำไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว 하나님이 그 깃으로 덮어서 보호해 주는 것처럼 เพราะว่าพระองค์ใช้ปีกของพระองค์ปกคลุมไว้และปกป้องไว้ 주님 것을 먹고 마시고 즐기는 그 세계 속에 우리를 데려가시는 거예요. พระองค์ต้องการที่จะพาเราเข้าไปในโลกของพระองค์ซึ่งเราได้พักผ่อนและได้กินดื่มที่นั่น 여러분과 내가 그 세계 안에서 살아가셔야 돼요. แล้วเราทั้งผมและคุณเนี่ยจะต้องใช้ชีวิต 그러면 อยู่ในโลก 여러분도 นั้น 저처럼 행복하게 사실 แล้ว 거예요. คุณก็จะใช้ชีวิตมีความสุขเหมือนอย่างผมด้วย อาเมน อาเมนไหมครับ 자, 내일 아침에 그 세계로 가봅시다. ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูด้วยกันนะครับ 아멘. อาเมน 기도합시다. ครับอธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 고맙고 감사합니다. พระเจ้าครับขอบคุณพระองค์ครับ 누시 나오미를 따라서 베들레헴에 들어왔습니다. รู้ได้ตามนาโอมีไปที่เบธเลเฮม 베들레헴 안에 사는 것도 정말 복된 세계지만 การเข้าไปถึงเบธเลเฮมก็เป็นพรมากเหมือนกัน 나오미는 룻을 거기 두지 아니하시고 แต่นาโอมีก็ไม่ได้ปล่อยรูทไว้อยู่อย่างนั้น 안식할 수 있는 곳 แต่ได้ให้ไปอยู่ในที่พักผ่อน 복된 세계로 이끌어가는 걸 보았습니다. ได้เห็นว่าพาไปอยู่ในที่เป็นสุขครับ 수고하고 무거운 짐진다 다 내게로 오라고 พระองค์ 하셨습니다. ทรงตรัสบอกว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจง 내가 มาหา 너를 เรา 쉬게 해주겠다 เราจะ 하셨습니다. ทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข 이 룻이 보아스의 품에 들어갈 때 ตอนที่รูทคนนี้เข้าไปในอ้อมอกของโบอาส 진정한 안식한 세계에 도달하는 걸 ตอนนั้นคือตอนที่เขาเข้าไปอยู่ในโลกแห่งการพักผ่อน 그 은혜를 룻이 입는 것처럼 เหมือนที่รูทได้รับพระคุณเช่นนี้ 하나님은 저들을 또 예수 그리스도를 통해서 พระเจ้าขอพระองค์ทรงให้พระเยซู 하나님 ค 안에 ริสต์ 이 생명의 삶을 살게 해주기 위해서 เพื่อให้เราได้เข้าไปโลกแห่งชีวิตของพระองค์ 말씀으로 นี้ 저들을 이끌어 주시는 은혜 앞에 감사를 ขอบคุณ 드립니다. ที่พระองค์ทรงให้พระคำและให้พระคุณ 이 แก่ 자리에 เรา 앉은 แบบ 우리 นี้ 모두를 주님이 그 복된 세계로 이끌어 주시고 ขอพระองค์ทรงให้ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เข้าไปสู่โลกแห่งพระพร 주님이 우리의 방패가 되시고 และเป็นพระองค์ที่เป็นโลกให้ 주님이 เรา 우리의 안식처가 และ 되셨어요. พระองค์เป็นที่พักพึ่งพาให้ 하나님 เรา 것을 누리고 즐기는 복된 삶을 사는 ให้พวกเราได้ใช้ชีวิตที่เป็นสุขและเป็นพรในพระ 당신의 องค์เต็ม 사랑하는 ที่ 자녀들이 되어서 ให้เราได้เป็นลูกของพระองค์ 그 เป็นอ 은혜 ย่างนั้น 속에 남은 삶을 살 수 있도록 และให้ได้ใช้ชีวิตที่เหลือในพระคุณของพระอง 저들을 ค์ 복되게 주시기를 부탁을 ขอพระ 드립니다. องค์ทรงให้พวกเราได้รับพระพ 주여 ร 내가 เช่น 우리 นั้น 모두를 축복해 주시기 ขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคนที่อยู่ที่นี่ 예수님의 이름으로 อธิษ 기도드렸습니다. ฐานในพระนามพระเยซู 아멘. เมน 마치겠습니다. จบทั้งนี้ครับ